ถึกฮัลโหลใครเลยตัวนาปังเต้นหลังสดีงินะตัวหลังสักขิดตักเจียงินะเอเวกำจำเกณฑ์สวกดีเอเวกำจำอีเกณฑ์ขิดเจียงินะฮีนาปังเต็งข้างลายเต็งอาดิงินทุ่งเอ็ดสักนาอาบนางในสักดิงินะอนุงะเสียมุงโนมะสุนเกมปีปาอามายาเดินจังไปขอแลนลาตัวอาเกณฑ์ฮิปะหังงินะนาปังเต็งอาดิทุ่งเอ็ดสักนาอามันตัวบางในสักดิงมะอินตุนากรุ๊ปลากษักดิงก็เป็นเบรลคริกปันเสียมาม่วงบ่อินะอภวะตอมอภวะทักหม้อวานทักเละเลยทักวานทักเละเลยทักจีละทักขัดต่อตัวปามินผัดนาของในขอบนึงไงจำเกณฑ์ได้หนึ่งมั้ง I'm sweating, bro. เอวยิ้มนะทุกครั้งหุ่นสูงอินในตรงแคมเปว่าตรงดำนาทุกวันทุบุลผู้เอ
ไว้ทุจามภาษานาโตเสียง to begin ke tumaning hi au เอไว้ทุกข้าม zui ring hi pasyan siam lai mi ta lom ke hi ring hi เอไว้ทุกข้ามเอไว้ทุกข้าม kamen ke ya ring in sing sang biang na nei ring tumaning pumpi ke ring korak siam ring na ba kin tumang ring ya kin sunga pa kin kin ring nung sum sunga la sa ren ring pasyan sona a pai ring เสียงมุงโนต่อถึงเอ็นนานี่เนี่ยไม่ขันนับเดียเทวดา What are you supposed to do? But I'm sweating. I'm probably gonna turn into like a liquid. ทุกอย่างนั้นนี่ วันมังตอนตุงกับยากุตูปาตูนิตากละมะขังโนเตนาวปังเตยหุนอตัววิลเวลินกษัตริย์ดิวตัวนักปันตาฮิวงตัวปะปะเซียนนังมาข้าเสียงทวินกูเตตนงงมคอมดิวองเงินอิงอเดียกเดียกินตูมาอินนาวปังเตอกิปัตนากามูอูเจียงเงินกัสกลุงตังมาองสุขาฮีตัวปาอนัทุพางกวนินเฮียกันเอาปังเตอุคำบังกันในเตอุเฮียหมายลำหุนเจียงนะฮิโซมี Seventh-day Adventist เตขันตุนาเดียกลุตังกรรมกายดีวิเวอุฮิมันินตูอินตัวปาฮินาวปังเตอมักไก่หนูเตเสียมาเตอากวมาเตกอตัววิลเวนทุปานงเปียกสักนาโตอามามักไก่นาหางอินฮิขังหนูเตอินนังไม่ลำปีปันินเปียเวทโลหินกิบตะกินะตัวปาวานตุงกำวานทักเลยทักอตุนดงุนอามามาฮิตเลอากิมาปามามเตอปันตาเทซาดงดินตุนอันเอวตัวกิปันอปันตาเสียเตตนมข้อมิละอามาลุงตังสวนักเสียงโทอินนอมปีเด่นมันินกิมเลปามปันินหอยนาบังมาในลุนฮิอันเอวตัวกิปันอากิปัตตานาถูเตอุพอกเดนินลายเสียงทูซุงทูตัวฮิตเลเจเลตงตัวมดีเตเสียมาเตเสียเตอินอเกนนาตุงตอนินอาขันตอนวาดีอากิปอาโคนังมาทุมานอากิวัดเทนดินฮีนาวปังอามันพาเตองปัตตาสักตาอินอเมรุกอุจยังอินอีถวยมาฮีโตปาโดยมังป้าขุดสงตุนโลนดินตัวกิปันนูเลปาเตเสียมาเตนอปัตตานาวะตัวปานอมคมเงียดอินละหมายละหุนะโกเตอีมัสวันมาปังปีดีขังโนเตองสวะเทนดีอปัตนาปัตตอบดวงนางมาอินนงเก็บปีเงียดอันนงปันอากิมาปัมปันนงหูดสกาตุยตังเงียดซงa programu agel sa te khem pu to pa akwa matek nupi pa pi naw bang akwa matek adi na kha khan lo na le nangma to kinai thak na thak program ai the na din to pa aki healthy khem pu te tunga nangman na pan pi na ong khom pi di lungulin ka to pai sukhaji min suangin hi asem di te khem pu le ahun te na khut chung nga pung to pa pasia no amen lung dam ma hiนาปังเตดำตักันตัวนี่มั้งนาปังเตตัวสุกสุงินะอีหุ่นเดบันส่งตรงนี้นะตัวนี้เป็นอะตอมวิลเวลspecial program อากิบอลฮีนะนาปังเตอามาวสกิดกิเดมนาจีดิงยัมสกิดละนางในดิ้ง Bible Action Zone Revelationมังมูนาอเลียนสอบนี่แหละคัดอันเดียวคัดปันงานะตัวซงกิเดมนาห้องในดิ้งฮีตัวไอ้เจ้ากินะตัวไหลตะกินะAtlanta Children Ministry ปันนี่นะเดวิดและโจนาธานและมิสเตอร์จิรูตัวตะกากิเฮลติงเฮปินาโตนักกินคอลปันละมั้งนักกิถอยคอลุนละตัวตะกิซุยนะ Nashville Children Ministry เต Bible Action อาดิงอากิเฮลติงเตซงอินZomi Tulsa Children Ministry เตสกิดกิเดมนากิเฮลดิงเตซงอินะนาเรดีคอลุนจิตัวห้องไว้คักคอลนัวมิงอินะตัวกิเดมนามาต้องเปียกสักดิ้งอิสยาเตเฮปินาตัวยาอามายกวาลฮิลำปังโมขัดปัสตาคายพวมนะเอ็งไปยะเสียไม้ละมังไปโอเฮปินาโตวาลำจินิมอยะเสียคายเกียะมายะจินิอินตัวจังอินะปัสตาคายซงอาเกียงดิ่งเป้าอาเกียมายะตุดนังเหลาต
ตัวจังอินะapas namang piyom na sama cingkek om na sama cingkek oh acha ding na hi ke wale puswak non ke un chin ya security lampan thu zak sang na hong gen we happy na to kong na khak bo kong ti kal ding hi chita mo ina sung tum puswak tam lo cha happy na to mailam thedeng tun la ya hun tel lim taka lim chi taka zang to khom nom hi manina tut na nuam tak na la mo le a semang piyom na ke mate gwai in na gen son sakun la i justing happy na to ding to ki bo mi pi lama nga sak ki di ni khat ve lai mo mi pi lam nga ki bo les ya pasta khai pu flora lampan mo pasta khai pen michigan pan asiama chingkhek pen texas pan stay akibang lo vi ve thum pan mo in the cha semang pi yung pai lai chin pasta khamboi le semang pi bel ngali lai hang ei lung da me le amau teng thum tu ni na ina pangte om zia te nget sak dinga ahoi pen ding ina amau ten comments hong pe ding hi tu na a special guest samma se ding bahayam chen na pangte akithoi sungina tu tunga special guest ding pen atak takena SAP panina i refugee coordinator alui ma in Bill Worspen ka invite hi na ama azidam lo na vai to vai tom tong kel thelo in video belong khak mo thu gen nop in nule pa te thei ding ta te patta zia ding khak in ai zong ina ka kitchen la na to pen hong play the king in aman zomi te ka phok ma hi bang ki khol khop na te nuam ka sa hi china a zo pau lian a thelo hang ila sak na te zong in I hun zat khop na te aman thanga ma na thu teng vai khak hong gen tang mo ina ma tun ki hel thelo ai hang ina you ke panina special guest khat ne yang e in thang pi sa thang pi ko yamale amai lamang pai lamo oh ya omai mo asami pa ni to khit chang ina sama dini le sama chainu ten lai dalom na lai dal lang ta itan sa to kisamin chin mo ya about ki thoi sung kan gen sam lang ya thang pi se thang pi a thailo tang khun lam ni ne wai thei nge ki ka chi te khun lam ni ni ka lai sai lam lai bu ai hon khat om hang ei mate hon khat om hang ei in ama zong ki sam sak le man ki me set line chin I tom thei ding na sia lian pu mate sia lian pu ta pa ani na mo sia lian pu sia kham khan lian sia lian pu chi pen ya sia mung no de na naw bang te adi thu ngat sak sia mung no I au u pa tapa ani na hi na to la tak yu ke omina ama na sep khoi zo ki sam sak bang aman hong gen lai le mo lung da me lung da ma ing hibang hun hoi hun paung pya ip yak pasian min phat ma sa ing toy bak tham lo in hitanga poi om thin na dinga bai hom sia te hi zong in intact demo nasep han chama mau te dong jung dam ma bek tham loa ong it mama hi ong le sang mama hi sia mung tong jong dong dam ma ing hun hak sapi kom kalaman kya ding hun pokhat ong khoi khasakin kyang pya hi man dong dam ma ing tun hi thaile tena volunteer te in laidal pokhat ka hom sakom di ya la chi changa plain paper mo to pen activity da nei di hi te atek agwai bek tham loa naw pangte na ngon pot hi thai di khat hi mo changa nong happy na to nong hi pi dingu nong participate dingu ongen kiking tang lak pa na kumsom liwal kiteng kin ta ung achi omna nu de pa pasal nu mai kamunaคนลำพัดเอาไม่กุมสอมลีวาลโมอ๋อเลยน้องไปเทวเดียมนั่นอีบัวนั่นน่ะคนลำตะเกลคิดจังตวงปีนั่ง
นั่งอิดมาลมอมนั่งให้เอชุงลักปนัดนั่งอิดมาลมให้เกยจงอินนั่งต้นนักกิทวาเด่นนั่งเทมาขัดอมนะนั่นนู่นน่ะป้าจงฮิตเทนั่นลมจงฮิตเทขัดแบบเดียวองไปป้าโวเล่อาเซียมจีป้าเลยเฮ้น้องนูตาเป็นในดิบเลยเป็นส่งปวกบงบ่เป็นลายกุ้งไปสวักนิ่งนะไอเป็นขัดวิเตปัสยันเทกิสาอินะกสวักเป็กปนาปัสยันทุกจักจักฮีองไปตัวปุ๊น้องแฮปปี้นาโตนู่นลายดันเลยเต็กเต็นจงมั่น้องแฮปปี้นาอุโตกิน question พอขัดดงดีใกล้จังบัวที่นี่น้องจงนู่นเลยนู่นได้ฮิแล้วจนนั่นที่มาล้อมนูตาจงฮิเทนู่นหลักปนามอนูตาจงฮิเทนู่นเลยขัดนักยังไงสนุมกันมา question ตอมดงดีใกล้เวเอลเบลขัดไปเตะปัสยันเทกิสาไอ้ยังอ่ะปัสยันทุกเทนาขัดไปเตะตอมมาให้ยังอ่ะปัสยันเป็นเอเดนองสิทธิ์เตลเทนองเทกีเกอิสมามูลบังจะอมยามจีจงองเทกีเกอินยังขัดไปเตะเอ็นปัสยันเทขัดโลเกี่ยวกับยังทักกลุ่มซ้อมทุมิตายซ้อมลิฮิตาชีกิจินาปินเอ็นปัสยันเทขัดโลอินเอ็นมาเด็กนาเป็นกิจุยขัดโลบางยามจีเอ็นเทขัดโลฮิตอนที่ปนี้มองไปนนเก็บอมเล่จงจริงตาในล้อมนูเอเซียตัวน้องดงดิ่งมั่ว question ขันนาไปนี่ไปเท่าไหร่นี่ขัดมั่วจูนตวงปีน้องไปมาสันให้แต่นันนุยเด็กเป็นคาลองเกนเอาแหละ Navy blue. หินาเลย Light blue, sky blue. เขียนมั่วเมานูตานุกุมบังใจตาซ้อมทุ่มได้ทุ่มซ้อมทุ่มได้นี่มั่วฮิตาเอ็นอนุคาลเดียนเกนเทียนเหลวมั่วตูนองดองเหลวนี่มั่วนั่งเขียงอ่ะไอ้ยันดูดินั่งมามินบังเลเซียปะทางปะกันนูดิมดองปะทางเขียงดองหนิงมั่วนูดิมอีอาคาดับไซส์บางจ่าเฮียมน้องเรียนไทยเดียม Gian lệ lăng. มานั่นแหละ Man ma. หอยลัวมั่วไทยลัวฮิตาดูแลองเล่ดดหนิงมั่วดังอ่ะปะทางนี้อดุมาอันบางเฮียมแม่บางเฮียมที่ตัวไหน Ak tui. อามานะ Man lua. หอยลัวตุเลนัตป้าอีอาวุธมาฮอบบี้บางยาม Lai sim. Akan tom ni. Yang light symbol hello. โมตุเลนลอมนูเอเซียอมโลโมเอาแหละพอบอกกินน้องดึงลุงดำมาโมขัดไปตัวไหนเดียม question ขัดตุนดองแล้วนี่นะนางน้องไปนะฮิแต่นางดองนี้นะองไปเอาเลเซียนาซีสวานีเลอากุมเลอันนี้โมนี่ขัดนี่มันเดย์นี่โมทิวเซนี่มุจิน้องเกนไทยเดียมส่วนนี้เป็นJanuari ข้านี่งาตุขาจะกว่าสอบงานเล็กกว่าอันนี้เรียนเบลกอลที่ด้านนี่นะคำทุ่งกับมันตัวด้านเรียนอมเลยนะเราป้อยชีของปัลลักสีด่านของไม่เคยนะอันนี้เรียนเบลเทลเอาเลยตุเลเฮ้ยมาโมอันนี้เรียนเทฮีแต่คุดแบงนี่question ขัดไปเร็วเดียมประทางว่างดงเร็วนี่ไงนะนู่นที่มีอะไรมาปากเป็นบางยามอะไรเป็นปาก Ama di pen mo. Tua avul thei lo. Amin jong yen thei ke banga le. Kai ni kim wa.
ส่วนเด็ดทุไรตักส่งส่วนนี่นะอินกลุ่มสิงห์ปากเด่นแต่อินะอามินเทใช่ไหมว่าบางที อามินเทค่ะกลุ่มสิมาปาก Apa ko om tak bi mamo. Avul thei lo chiliang a hi te. อาวุธเทเรากลุ่มสิมาเซลกีกงปัก Ole. Lung dam mama mo. Lung dam mama nong pan mui nau. Ja ki thei tau chei. Ken vel no camp jo party dei mo pen paper na yang ki hom thei lo hi te. Hi thei bang ai le hi mai ni na. Lung dam mama is pa. Cha thei ta chei. En vel khat vi te.เอาให้ไทยเข้มเจ้ายังพอหอมนอนดาวจะไก่ตาจะนี่ลุงดำมามาให้ลูกกับอเลียนสมนีอันเดียวสักอย่างแรงปัสยันไทยเกsorry อันแรงปัสยันอิสามเข้มเจ้าองซิมสักฮีจีกิไทยมอซาลันลาเตอเลียนซาเลสมทุมลูกว่าอิสิมคอมเดียมน้องหงไทยเดียมน้องแฮปปี้นาโตซิมคอมนี่ขัดนับเป็นอลีนาดงซิมนี่มอซิมคอมนี่ขัดไปทัวโตปาโอนางมามินนางมาอินเกน่าฮงเอ็นเตลน้องเทคินฮีซิมคอมนี่มอเอ็นตูจิงสังอาลายเสียงทัวซิมมันโลจงอมดีฮีเตลายเสียงทัวซิมนาจีนซิมคอมยังไงนี่นางมาอินกัลแหสุกนาก็แหกโตนาเตเทฮีนางมาอินก็ง่ายสุดนาเตกำลับปีเป็กปันินนาเทฮีอาชุมนานังมาอินนาเซบลายตักอหิยาก็ข้อลายตักอหิจงอินนาห้องมัวก็กำตัดนาแคมเปียวอเวกปีอินนาเอ็นเทฮีอาตอมนาดิงินตัวป้าโอกำคัดแบกนางอนกระเป๋าขีดมาอินนังมาอินก็แกนดิ่งแต่งอเวกปีอินนาเทขินฮีมาลุงดำมาเอนั่นนะคันวิเตเอเลยกจิมาบังอ่ะกที่กิสลอกขาโมตั้งอ่ะอุตวังปีเตนนูตาบังเมาอมคอมอัทุปีเตนกที่ยังอ่ะทุเนียโนเตนกที่ขัลโลจีอมเทโมกิเตลแคลเด็กอมจีอมเทนั่นนะปัทังเตนูดิมเบลกที่มาอุนปัสยันทุพัลตัวหินะก็เกนกอมินเกน demonstration องบอลนี่งินนะน้องให้เป็นนัดรุดดิมน้องไปไทยเดียมอามายะน้องหูดิ่งินเอ็นจงบางจับภาษาอิตาลีภาษาองเทกิเกเอ็นภาษาบางจับอิตาลีสอมยามภาษาอิตาลีสอมมาบางอ่ะเอ็นอีซีอิตาEUอินเอาเตอิตาลีสอมยามอเมดอดูบางยามจีอิตาลีสอมนี่กิสามฮีบางยามจีเล่ภาษาอิตาลีเกเล่มาได้นักกิเทโลฮีเอ็นคัดวิเตภาษาได้นาบางจีปงวินอามาได้นักกิเทโลโมตัวอาเฮียงกิเตลคิอาลเทเอ็นภาษาได้นาบางยามจีนักกิ question ฮีภาษาได้นาหินเตกิจีนให้ยังภาษาได้นาที่นาดิงาภาษาที่มาสักกุลเจสุนาที่มาสักกุลเทเกลเลจินภาษาได้นาเป็นเทงไงเราดีฮีเตตัวอาหิมันินภาษาเทสอมนี่ลายสังเทซิมโซนี่ทูเงินโซนี่กิอาบโซนี่เบียกินมันไปนี่อีหุ่นอินเอกสุนเตภาษาโตสังคมแรงภาษามากิบังดีงาภาษานินไอเตทุพาองไปแบกทำโลอินองป้าต่อยดิ่งโมอิตนาก็จีทุเนียวโนเตเป็นบางสัตว์ทุบพิหามจีองเงินเตะหนอมิงนู้ดดิดุไปเลยน้องแฮปปี้นาตัวฮิลามะฮิตังะฮิอักมิดพิลจิพิลนี่โมฮิอักตัวเองเลจินมาลามตัวน่าอันว่าตุงสุกอันว่าอมเงยไงมาแต่ฮิน่านั่นนะฮิอักตัวเองบางเงินเตะนาฮิามจีเลยอีกิจบนาเปอร์เซ็นต์ต่ออีกิจบนาเอเล่ขัดเลยขัดอีกิจบนาเงินเตะนาฮิตัวเป็นเลยตุงจีน่าฮิลล์มอทุตัวอมฮิตังะแต่น่าอิจิทุเนียวเตอิเดอิดูอันอิเดปากอิเดด่านอิเหด่านมอฮิเดแกงอิจิเตของตัวเต็งอินฮิเป็นแกนอิจิมอแกนแต่ฮิดิ่งฮิตุนฮิจีเป็นสอนนี่มอรุดดิมน้องหูไทยเดียมฮิตุยละกันน้องสวสกูนักตอกสิจังองตกสกุลมั้งบวกสุกแล้วโลบวกสุกแล้วเล่นนะฮิตกแล้วโลฮิไลโอฮิไลโออ่านอะไรวะมั้งkitchen department ten nazat nade nazat di ci hite nazat ni nga ta tok tau tun
ลายอาเซียมมีขัดอากิลายกิลเป็นบางยามจีเล่ rich dad poor dad กิจีนตัวป้านบางเกียนยามจีเอ็งตกสักก็มั่วนั่งเวลเมฆวันเสียมเราดิ้งกิสาตัวป้านบางยามบางเกียนยามจีเล่ลายนั่นเสียมนบเล่ลายเสียมเตตกิทวายินองตกสักลายเอานั่งให้ปีนาโตเฮลายซ้ำนั้นลายซ้ำนบเละลายซ้ำแต่ต้องกิดถวาดิ้งน่าเอานบเละมีเอาแต่ต้องกิดถวาดิ้งบอลลุงซ้ำนบเละบอลลุงซ้ำต้องกิดถวาดิ้งตัวให้เล่จินกัวโจปันดีฮีเตนั่งลายซ้ำน้อมินะคอมพิวเตอร์เกมกี่มอลมอลเล่จินลายน่าสวมเดียมฮิตเฮงี้เหลวดิ้งนั่งเกมกี่มอลแต่ตอนนักกิดถวาเล่จินนั่งเกมซ้ำแบกดิ้งน่ะน่าอุกลายซ้ำงี้มาเหลวดีฮีเตตุนแบดมินตันฟุตบอลก็จีมาบังอากี่มอลน่าฮิซงอินขัดเจ้าซ้อมฮิน่าฮินบเละนั่นเสียมนบเละตัวเด็กกิดหัวดิ้งทุกเกนเสียมนบเละทุกเกนเสียมเด็กกิดหัวดิ้งตั้งแต่ทุกเกนเสียมตั้มเจ้ามาหมดแต่นะตัวอิซักซาเสียยาเนวฮิซงอินเสียมังปีจิเตะตัวมตัวมมินลงนอนด่าดิ้งมาตัวกิดหัวเละเช่นลายเสียงทุเทเสียมเสียมดิ้งอินะทุกเกนของเสียมเสียมเสียมดิ้งเอ็นขัดไว้แต่ปัสยานตัวกิบังนวมจีน่ะอิตาเตเป็นปัสยานตัวอิปัตตาลุจางอินปัสยานบังเทโลอินมาอีหุ่นอาจัดสักฮีเกมกิมอลนาเตอินตัวเมาตัวโตจะนี่มังทั้งอินะอิตุนนาตุงไงโลดิงฮีฮิตังะเอ็นแรงนั่นอิจิขัดขัดกีอินนะกิได้สักนาเตอิขะจังอ่ะไอ relationship เป็นองลามโตอิมุเทนักกิจานคนโลเทมออักตุเป็นองลามโตตาแต่นาเป็นอตุมสุขยามอจีเป็นเอ็นแรงอันเนียวจิกไอเวทุเนียวโนเตงทุนเนียวโนเต็งกี่กอมตักจังอ่ะปีส่งไอ้ข้าจังอ่ะอักที่เป็นองลามโตตาไอ้กิมุชัยนะวิดีโอเต้นกิตลคนเราเทมอตัวหิมันอ่ะลายสังทุนบางจีห้ามจีเลยไอ้เป็นขัดและขัด edify กี่กี่ป่าตอยดิ้งกี่ไม้สักดิ้งหันจำความดิ้งกี่ชุดตัวกะหิคอมดิ้งจีนตัวลายสังทุนบางอิสุยเลยไอ้ส่งขัดและขัดอีกจบนะเปอร์เซ็นต์ต่ออีกจบนะเป็นเลยน้อยตรงโลอินตุยตรงองลามตัวมีแต่เอตแต่ตากจริงขัดองสวากดิ่งฮีตัวหิมันอินไอซงอีขัดเลยขัดกี่เอ็ดน่ะกี่ได้สักน่ะคิดให้สยามจนี่อีเด็กลงละแต่ซงกี่เกนี่อีเด็กน่ะซงกี่เกนี่ตัวหิเละไอซงอี relationship อีกจบน่ะมีสังมอมีเอตแต่ตากจริงองสวากดิ่งฮีแบกทำโลข้างนอกเตะซงตุนซงฟุตบอลอาเซียนน้ำตั้มปิตากอมดิ่งไอลักะนั่นสยามนบเละฟุตบอลอาเซียนตัวกิทวาดิ้งลานอาเซียนเลยอาเซียนตัวกิทวาเละจินทุกเกนบางอาเซียนนบเละทุกเกนอาเซียนตัวกิทวาเละจินอาเซียนเซมดีฮีเตนะหุ่นอยากตกิสตุยนนังเป็นอาเซียนดันตัวบางองฮิตตัวดิ้งฮีไอ้ซงอีอันเนกดีอีเตลมาบางอีดูโลอันมวดของอันลิมโลของอินเนกโลมาบางเอ็นซงทุกให้โลแต่ง่ายโลดิ้งเอ็ดไว้โลแต่เอ็นเกยแรงปัสยานินองอธิภาตองอมปีดิ้งไอ้สุงะหลุดแต่เป็นหุ่ยแต่หิจังองไปขาแต่เป็นหุ่ยแต่บางหิดิ้งจีถ้าไปคอมเมนต์หิหุ่นตอบสักทีลุงดามาไม่ก็มาจัดตัวปัทุพาไว้ใครเรียกไว้ลุงดำพังเอตุนะอากิโซมินะแอตแลนตาปานินะแอคชั่นซองเดวิดและจอนาธานอากิโซมินะมิสเตอร์ซีโร่ตัวเต็งมึงกล้าตัวเสียๆว่าเลยไว้คนเป็นนักตัวหมวกนี่ตัวสุกินะเนสวิลBible Action Nashville และ Zomi Tursa วันทะเลทักสกิดตัวติเกลใน Ready Colin มั้ง เ
David kapan nang that som hi tua hi manen hi lai panen man lang thei te en watayen Yom hi bangan da pai ke on tha som da ding en ke bang mo na ne ke bang kya na ne ke ham lo ma lao ke in pasianen ong pi ding hi kanun tak lai tang in nang kong hu ding hi kanun tak na ke i za bang in nang kong i ding hi Jonathan no nong i za bang en ke zong hong i en ka si dong on nang tu nga ka yung tang na hon thuk so ne ke ning na ke a ding hong tu ne te tam ale so just Akizomina Mr. Zero mo jam shopping we Hello. Hello.
จอนามาลาบาเนลาตัวจะมากว่าจอนามาลาบาเนลามองตรงยาลิงอีไม่กาบาพินเล็กกว่ามองตรงยาลิงอีไม่กาบาพินเล็กกว่าวันนี้เสียจโนเยเจ้าเบตูกามาจโนกุมเปาวันนี้เสียจโนเยเจ้าเบตูกามาจโนกุมเปาสิ่งนี้เนี่ยตรงยายาอูเปียวเมกว่าချိန်ကိုအခုသွားအပြေရှာစို့လားကြောက်တဲ့ချိန်ကိုအခုသွားအပြေရှာစို့လားဟိုဒီတွေကဒူရကနဟာ15ပါကွာဟိုဒီတွေကဒူရကနဟာ15ပါကွာအခုမကြမ်းငါနဲ့ပေါင်း150ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကြံငါနဲ့ပေါင်း150ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မင်းလေးလာပါကျိုးနဲ့လာပါပေါင်းလိုက်စမ်းပါကွာမင်းလေးလာပါကျိုးနဲ့လာပါပေါင်းလိုက်စမ်းပါကွာ1050ဆိုရကနန်းအလုံးမိတ်ဆွေမလား1050ဆိုရကနန်းအလုံးမိတ်ဆွေမလားတုံများချင်တယ်လို့မဟုတ်ပါကွာဒီလိုဆိုတုံညဟာတုံများချင်တယ်လို့မဟုတ်ပါကွာနားမလဲလို့ပြောတာများငါတို့အလုံးမှာနားမလဲလို့ပြောတာများငါတို့အလုံးမှာကိစ္စမရှိပါတငယ်ချင်းရာမင်းတို့ကိုငါကျေးဇူးကပါကိစ္စမရှိပါတငယ်ချင်းရာမင်းတို့ကိုငါကျေးဇူးကပါငါဘဝငါတီးရတာတမိုးမဖြတ်နိုင်ပါငါဘဝငါတီးရတာတမိုးမဖြတ်နိုင်ပါမောင်တုံညမောင်တုံညတမိုးနိုင်လားမောင်တုံညမောင်တုံညမောင်တုံညတမိုးနိုင်လားမောင်တုံညမောင်တုံညမောင်တုံညတမိုးနိုင်လားမောင်တုံညGiang nó mới được quay Giang nó mà mày Aten teo bằng cái chuyện nào bằng tên Adina aten teo bằng ai ta Nick mo ai cái là puan tên mo Puan tên Puan tên mới thế Ông nghe lâu không yếm khá cả lệ Puan tên Khai lệ Happy nào ta sẽ mang bí mà anh tu thấy đi Là đó phải khi nâng mới thế Okay Ina pasta kambang tuna ki mete Khai it just ding te ready ta tunia ya Bible action ding Nashville ten hong lak masa ding ina hito ki zuina I thei ding ina isyama te tunga lungdam hang mo in ea pen mi dana ki dem akhat na ni na chi dan lesong tampi pi pia chi te hi lo zoina ina pangte khan tok thina ding ina isya ten hong et sak ding mo to hi na adia ki na ya Bible action panina idea nei mo nei lo chi mat nga mat tuang pe thei ding tu chang mi nga achingu hia mi nga phau hia mi nga pan tung sia pham tang ding chi khat mo o mai manina to jong mat nga to chang uniform unity timing to tengki tuak diam diam hia mat nga aki thoi dan aki gin dan mi huzak anei dan mat nga to chang lai siang tho mun pen ziv kamal mo ziv lai siang tho pan ding ina kilak na som ni lakhat aneu khat pan nga na sung alot ngau hiam chi tua ting ending na mathong piak sak ding amao gel siam dan dana just dan mathong piak sak ding to chang ina skit to ki sai gen pa ning mo skit to ki sai na number khan na idea nei mo nei lo mat nga mi sagi achingu hiam atom pen mi sagi phading chi dan khat mo in to khat to cha thum na ahuna manu hiam ahun pen minute nga pan minute sagi chang ki chang tanina minute giat chang pen na le mu mate be som mak wal to le jong amat ki dok thei chiran mo
in tua thama jong no lem na sadan ne ki ko in la to chang alina ki thoi dan mi pi huzap ni dan le anga na no idea ni dan adang dang te mat yak the na in aveka ki gom ben mat mi kharin na som ni la nga ta pi ding mo full mark to teng hin china tu na mai ko hi sak ya lo ma ong dik ba amaya mai stand a sang om loi chang ina tik taka hongong mo mi pi te zak ding ina hongong un la bible action in tek por bi khut ben na to muak ni gwai naksiame nasalwa intek por pite mo in torana ong zia ding hai aki zomina skit lampai lela di bible action kitchang skit pai ding ina zomi tulsa children ministry te sampa ni happy na to nagiging kolbo mo hitaka akal apai khalian dia nagiging kolbo yang ka to sobo ina media lamte na mai microphone wireless te jang leng lem che mo adang om lai le ken ja khat om mina adang om lai ya le
ฮิคิดเจียงอินะกิสมินะห้องแกนดิ้งแอคชั่นซองมั่งเงยตัวเลจิ bowling green เตะ ready ใส่ยันอมบุมั่ง ตัวนี้ต้องกี่ขอบยังท่าดาตาเกย ก็นุ่งนั่นเลยไอ้ ก็ กิถอยแม่งแวนฟงแบกเก๋กี่ข้อไปน้องโลกเก๋ต่อเลย อย่าเดี๋ยวเธอ หนูป้ากินโอแมงโฟลบลอยไปแมงนี่รอไม่ไล่เสียงทบูแล้วแหละเอาละกะจีนบเกจัดนี่ก็คิวเกี่ยวสามไงเกาตอง จ่ายยาวเนี่ย om kom ta ding ama te to ateng kom ding hi amau te ama mi hi ding ua pasian mama amau to om komin amau te pasian hi ding hi ama in amau te mit akitui campel anur sak ding hi aluina te paizia mangthang zo ahi mani tua lai a na sina thumna ka na te om non ke ding hi achi hi kumpi to kom tunga tu pa in campel attacking gabor hi achi hi tua chang in ama in hi thu te mon takin thuman ahi maning gel in chi hi to pa to kimuding in nagiging na yam na ready yam ประชันสองไปปักเกวาไง จัดนี่ตัวฟังไปดิ้งลุงดำร้อนสิงไปแมงแหวอาเมน chung en ni to pa tu ni sabani nong ki khop sak thema ni lum da mung bek tham lo in kong ki phat ding bua kong thuna deu nong donga kaun teu nom tak nong so bi thema ni lum dam thu kong kau hi pa na mang ko te pa o amen อาเมน Jesu Hong Kong tahi ตัวฟังไปไต้ลุงดำร้อนสิง Well done my faithful servants Depart from me, for I never knew you. Nasalwa zomi tursa khang no te lung dam mo ina skip pen amau idea ne dan hong bol mo in lampan bang ma pelo amau le mau idea bol thon to ma hong hiu ye khale bowling green pa vole action song ka to pa ja vole hun be
ama ong ka sungina tua ki cha ki ging ding pen Bear Creek Bible Action mo to cha Indianapolis skit to cha hon sang te unaw ahunam lai to teng tum na king kholvo Siam lua hoi lua mo hoi lua Berok Creek teng pai wole Berok Creek te samne le Bible Action ani na group ita mo Berok Creek teng ka to wole Berok Creek to ki check Indianapolis ready sa da mo
siam luan na sema ma hi mo siam thei ma mai in tu na akizomina Indianapolis teng pai to vole skit mo to hun sung aki ging khol din hon sang te unaw Indianapolis ten kong skip pia ding pe nu a hi le van thak le thak chi thulu to skit ong pia ding hiuป้าขัดกะฮีหางอินแล้วรังเข้มเปิดสร้างอินปัสยันกรรมสังมันอินกรรมสังมันอินวันจังเลยจะกระตุ้งเจียวหิ นูขัดกะฮีก็วินกวนa hi le sum le pai nik le puan nei le lam te sang ne na pasien kamasak dingo pen ko wi ka han sia mu le ka vai pi khatu hi ko kata te wa hi le jing sang sim ni tak simin lai siang tho simin thu nget pi den hi ung Nungak po kate leitung napsak na sunga nuam samama wa pasyan zong chelo in gizapek a cheo hi pasal sumhak te pek a jay lai hi ke ka hi le to te sang in pasyan ka jay zo hi pasyan ka nei zo man in ban chak le lei chak kaใช้ตาฮีโตปาเป็นสังโซกับพัดฮีเมกองคัดกะฮีอามีแต่น้องเสมอมาฮีแกนเสียนะสองกระชวกฮีเดี๋ยวสังเมกองเตปะสังเกหงnoเซงไงโลไอฮีลำกะใจลายเสียงโทสิมินโจกังยาตอนตุงฮีตัวเองเมกองแต่ปัสยันตัวแกก็ความตอนตรงแต่ดิ่งฮีไลส์ตัวป้าเมนสังโจกิพัตตากันนุนตากนาสงะปัสยันอมตักฮีจีกะเทียลายช่างเทาสิมินถูกกังเงินตอนตรงฮีกะลอมเตะฮีเละเลยตุงนับสักนาสงะบอลเอ็นวมสมามาอูฮีอดียกเงินสมอมนักเละอามาโนงากะเดอุตออากิตัวอูฮีปัสยันสงะนบสักนาอินนบสักตอนตุงนาและนุนตักตอนตุงนาไอฮีโตปานังกงเนขากมันินวานชักและเลยชักขออมเทตาฮีวันชักเละเลยชักกะมีน้ำตัวอมเลวินมีกางมีบอมจีเดดันนาอมเลวินะปุ่มขัดกิสวาคีเอนะเปล่าทรงขัดเบกกิเปล่านะเจ้าเปล่ากิเปล่าฮีอันนั้นอีอินูอินาวเตพกเจนซีหังเอโมตัวป้ามาหงไปยินอามาวเตขิตุยเข้มเปียวหงนวลสักฮีวันชักเลยชักสงะกิลเกียลดังตากอมนอนโลดิงสุมและปลายและเหานาอมนอนโลวันกำน้ำสงะกิลเกียลดังตากอมนอนโลดิง
hậu na kem bột nô ở đinh hi Wow, hampasima hangemo ken hidan hampat na te ken nga kha to pa min siang tho ki phaton tung ta he van hau na ke ya hi so adang bang ka gen non dia pasian ta tun ka hi so ca hôn pa dây su ha lấy ca hi til thial hang mi tên ca hậu lầm thấy lô ca hôn pa hang mi hậu pi ca hi ta imu bang ina van thak le le thak te van hau na te nang le ke ya hi ya bang za tak na ngak la huai zen hiam nang le ke hong tan pa jesu to ki kholin gam sa khe pe van tung mi te to amau dani na wa khial hial kim chia ding in to pa mi mal kim thu phang piak sak ta he hon sang te unaw hong pai sungina atwa zoma Bible action zomi tour sa ten cancel ai manina amaw lem loina skit avan thak le thak Atlanta naking holmo Atlanta Children Ministry te to ki chang ina skit lak din ready kholvo into na hon sang te unaw sami pa ni hello Mày tóm cây nun xuống tu ba ani bang sen ya lấy tu ngà te be boy mình be mo khát bể này sung khát in lấy tu ngà te be mani khát ani na ta ta ngai ngai Au no mai swani, au no
siam loi to pan hong sa saktem sem ta hen akizomina Atlanta skit mo asami pa ni to Atlanta te khit changina rudib len pi El Shaddai to la naking khol na ding ger khol no mangi khale Atlanta te khut ben to bong ni ki thoi lai mo ready lai changina special music rudim len pi samni na to ki changina Atlanta skit te sam gig ding hi hang Atlanta ki changina Bible action Atlanta to kizom thei dia mo kizop thei ke ya le nong kep man hi group song to Indianapolis na ready sakholon El Shaddai, El Shaddai, Eliona Adonai. Age to age, you're still the same by the power of the name. El Shaddai, El Shaddai, Elkana Adonai. We will praise and lift you high. El Shaddai.
ใครเลยลุงทำไมกวยอินะเอลันตาเตตุยกิภูมิคัดโอไม่มันนี่นะอามามีกิมนายลงมั้งอินยาอบ้านสมะเฮปีนาโตอบ้านสมะองสักลาวสไลด์นกเก็บมันนี่ ready เดียอินเดียนาโพลิสเฮ้ย ready คนเป็นนักตบบอกนี่เลยตายซะจะพวกไว้อินเดียนาโพลิสEngkau tahu siapa pun kita belum tahu ya. Hey, nasal luar. Menta mi teng makahi.
lungdam hi zak nam mama hi khai le gwai ingak la mama mate Atlanta te samne lu gwai khut bena to muak ni ka to zia zia vole oh 3 2 1 0 come on Atlanta te khit tak chang ina missionary band MAF na ready call mo missionary band MAF hitaga nan ready call go Hello. Hong bay ơn cái sang thâu té a, nô té bèn kỳ tương ngà hong chật tạc tạc gen, nô om na hang ơn cái lung đam mama hi, nô té ở tiếng en cầm lúc khu té công bia khen dấu wa, nô té kỳ làm en hoài mama u té, tu en nô té ở tiếng en công làm sắc en hoài mama a hong bay ơn. Tô bà hi en na khoi e có mà bạn lại cô ta cái món na riêng en nó mà en lung đam sinh e tô bà na cô ta tô ông khăn tên ta đình mò Hè, atan tung en kam ding hi hang, ki ken na chi bang na lo en, atan tung en mang kam ding hi hang. nóm sinh e Ông bài vô cầm sang ta hi evak pn hi sa boy tunga an kwang kam ding hi hang. To pa hi ante simga ten yem si e nung tak na simga get nun ta na tuite ka don te tam kanya te tam. Hi ma si na chi na teng hi tanga na lo hi. Ông bài vô bia ken sang thol lama pai ni. Tô bà hi biakin siang cho sunga qua tên lu khờ ding a hia. Kaya ding en boss ya na atwa ka anung ta pai swa ken ban tung kama atung ta pak lu te ding hi. Tô bà ni te ka te ki samna lo ding mate qua vak ton ding mate. Hè ka wang tang pen ni tang kwa wak te sang en tang zo hi. Nóm loa ing. Ông pai vô hoan lama wak ni e. Tô bà hi bạc té lùi té sinh công té lẹ mùa té làm thi tật e cần nụ in lấy tung ngà có ông lại ơn cái en mai vua bạc tầm pi xoan en hơi mà cái chị hi ven hi té bơ hơiจะทำ mọc e Tô bà hi gan hình té là hồi non lồng mà té. Hè. Lấy tung ngà hi lại cả lão bèn lại cầm đá bèn té hi ven. Van tung lao na chi bang non lo hi. Tô bà amau pon so te tuam dau si e pong a jai na hering. Amau pen kaya ding en kay kamin en si na atwak te hiu e. Amau pen na pang no te a hiu hang en lao velo en kaya ding en anung tang na apyang am te hiu hi. Tô bà cái nụ lại cả bà té toàn tung si na thoát đỉnh u hi ta cái nào mau một thế nào lo đỉnh cái nào mau ngày sinh ngày Da kyo boy kay pen nanula kapa kay nanula na pa kay hi kam nong kyo mo. Kavan tung mita hi anaw te anu te kyang akyap un.
hi nào chân lo nom anu zon lam chang tunga kiap ki khi นังเป็นนั่นสับนับวันนชาลายตักอักเสบนตัวลุนนเดียงนมาตองเก็บสักกิ่ง โอโตปานังเกอัสเรนดิ่งปันองหนแค่ลงดำมาสิงเอ หนูอ้อนังมาน้องปัตตานาห้างเงินกี่วันตึงตึงเทหีลุงดำมามาเองหนูอ้อนังบังหนูกงในขานังบันตนูซงเกนงกงในขาเกซงลงดำ โตปาอ้อฮีเลยตรงอ่ะก็ทวักฮักสัตนากิมนาบริษัทนาแต่เป็นบางตรงอ่ะก็งาดิ่งฮับพัดนาแต่ก็มุช่างเงินบางมาซ้ำฮิเฮ็ดเกย์เอก็แต่อาดิ่งนงบริษัทแต่มันพลัวชุปีลัวบางมาฮิเลยตรงอ่ะก็ทวักฮักสัตนาแต่บางมาเกียนซ้ำฮิเฮ็ดเกย์เอ Hallelujah, tu nos iman pagi, bantung gompen, adingin, iman masih naselwa siamlwa Atlanta Children Ministry ta tunga nakpitak lungdam ko hangi Kale akizomina missionary band to kitjang ina akiging holding ina Indianapolis Bible Action to kitjang akizomina akiging lighting ina San Antonio Noah Lapol mo na ready call bole kale MAF te ang katuta bole
นัสลวยตัวปานทุพังเปียสักเสียมตาเห็นใครเลยอากิโซมินาอินเดียนาโพลิสไบเบิลแอคชั่นฮิดิงาตัวคิดจังกรุ๊ปซองโนอาฮิดิงาตัวคิดเตเอลันตาเตไบเบิลแอคชั่นสามกิกดิฮังตัวน่ะอินเดียนาโพลิสกาตัวโบเล่ขุดเป็นนาตัวมวกสิอันนี้กาตัวว้าวมันลังตะกี้ว้าวนัสลวะกาตัวจ้าว้าวเสียมดันนัสลวะอามาไกเสียมาเตตัวจงดำกูหังเอใครเลยตัวน่ะอากิโซมินาพัดนาลากรุ๊ปซองสดิ้งนะเซนแอนโตนิโอเตงกาตัวเลยนามีเตต่ออมคอมตะดิงอามาเตต่อแตงคอมดิงฮีอามาเตอามามีฮิดิงอูเปเซียนมาอามาเตเปเซียนมาอามาต่ออมคอมเมนอามาเตเปเซียนฮิดิงฮีอามาเมคิตุยแคมเปลอนุสักดิงฮีวันตัวลายะนากานาทุ่มนากานาเตอมนอนเกดิงฮี
ลุงดังฮีตัวเป็นเอลันตาเตะให้กวยเกสับเลียนเป็นเอลันตาเตะให้เกนมองเอลันตาเตะกาตัวนะนะยาเซนต์แอนโทนีเตะreadyนะเซนต์แอนโทนีเตะซัมนิมอกกรุ๊ปซองใครเลยพัดนาลังซายะเซนต์แอนโทนีปานินะขังโนเตเลนนาปังเตตุงลุงดำมาหังจิมเปียนตายจะวิกวินดิ่งโตดีเนกวยอินอีโปรแกรมซงอลังวาลสัตขินตายจังนะนักกิกวายุนลาตัวน่ะเสมาวุงบอยน่ะซุมปีอามนางเนดิงตัวปาดิงน่ะพาลซาตัวซุมกิดงเป็นกระเตลเขียวเกล็ดขังโนฟ้าน่ะลุดดิกันจังสอบขณะคิดแต่สอบนี่นักเขียวลามอตั้มปีนักเขียวอินตัวน่ะซุมปีดิงเตอุมอน่ะซุมปีดิงแต่น่ะหุมข้อลุนลาซุมดงดิงเป็นสารเลียนนี่นะขังโนเกียรติองกายข้อเป็นจินน่ะหุมข้อลุนลาเสมาวุงบอยต่อซุมปีอามนานี่มาสนีนะตัวคิดจังอินะเสียเสียมาแคมเปิลซับสคูลเสียเสียมาแคมเปิลชิลเลนมินิสทรีมาไกแคมเปิลฮิลามังไปนะกรุ๊ปซองสดิ้งนะยะน่ะ ready ข้อลุนมอ global mission ลาโดข้าสันน่ะ ready ข้อลุนอินซุมปีอามนาเสียมานุตันในข้อนี้อินาเลเฮปีนาตกิริมากันุนตังนาเตวอเมียลาวากาองจิงองเกมเด่นกงเบียกุปาปัสเซียน
tàu pa lấy tung hun se ma ma in gale sa na le sat na tam te kom kalaka tu ni in na ta te na tel tuam na ta no te in nang ma bia the in khang no hun te jang the ka hi manun lung damin na min siang tho kong pha do hi na wang le na ki phat ton tung ta hen nang ma be ring in kong pai lai ta kun lung dam na to kong pia khia tu nang ma gam le le ya ding in sumpi te kong ki kai khom ding o hi papa sian hi sumpi te khang no te a ding in ong za sakin la amau ingim na le gel na te nang main thu phang tien la na gam le le zai na din ong za sakin sumpi te be hi ke ka khang no te ka ta no te nang ma ding in ong a pung papa sian nang mai nong za sakin ka tun tun ka tham tham na wa hi sumpi te akizat da tang sai ma bangin ka khang no te zong akizang the khang no te suan na ding in ka sumpi te le ka khang no te na ku siang tho sunga ka to pa jesu min song in konga pu hi kong bia ko pa pasiano kale lung dam ma ele sumpi don nai sak ni na tam thei the na khiaw la to khite se sema khem pong ka ton la ya phat na la dong khat sakhop ni mo in tu ni ka sak ding ka sak khop dingu la pen asyama nem pin hong tel sakena ama penung ki hel thelo hi khaleng ka to bemeng wole malang takina sesema khem pe tung ka ton la musician te jong ka ton la mo music tum teng jong malang tang ka ton la menet khat sunga sajai jai ding hiang e sema teng ka to khup sung ka to sungina lai siang thô đốt na ki helding camp pe hi sungang lut vo pol pi khat pa ni na mi ni mi thum ta sama teng ka to sungina lai siang thô đốt na ki helding pol pi khat pa naw pang ni la thum ta hong ki se obina to te hi ta ka mun hong lang sak bo na ya ông cả khol vô na pang te yang pai khol vô lai siang thun na ki helding pe ma tôi cha se ma kim boi jong na ready khol he no na pang lai siang thun na ki helding teng hit takang pai khol vo amin sim ding hi elanta panina van pi muang pi sian zom berok trek panina sum pi wan sang chi chin bowling green panina kip pi wai muan pi gaimon pan rudim le len pi Indianapolis pan naw piang muan pi hon sang MAF pan zunu soinu biak lian Miami pan sum pi naw sang Nashville panina sung sung kim kim hao thang Orlando panina biak lun zun kim lai zomi tur sa panna ching ching toy muang tuang boi to teng ya na om kholun mo sia ma te tom siang nge dang om no lo mo home sập
ลุงดำเอใครเลยนาวปังเตงกาตัวโวเลยเนี่ยกาตัวโวกาตัวเจ๊โวเลยกาตัวเจ๊โวเลยมีทุ่มตานมคอมโวมั้ง no group เต็กตานมคอมโวเลยมึงไปว่ายังกาตัววะเวกันกาตัวกันดิลาสุดเลยบอกไงโอ้ยนายทุ่มนี้เอาคนนายทุ่มไปกาตัวกันno ไปตักบอกไงเดี๋ยวแต่งหน้าอมคอมหมดกันนะอมคอมbowling green ผมนะ bowling green Atlanta ko ya ka to memang wala kwai navek wa yang ka to guiding mo navek wa dina kong sap teng camp Atlanta van pi muang pi sian som ko yom Atlanta ko yom Atlanta na kun lambo bowling green ko yun. Can I have one? Bowling green. Bowling green, ino. Ayan lang pa, ino. Bowling green, ino. Yan na, police kaya. MF. Nashville ko yan, Nashville ko yan. Orlando. Tulsa, dumi Tulsa. Kale guay no, no, kita kuat group. Ilam na niya ko, wadah pa,ใครเลยตัวเป็นยาอินาวปังเต็งอินะลายเสียงโทบังจัดจังเทียม20 บิลิฟบังจัดจังเทียมจีเดินนาให้ดีงินะไอ้ฮังอามาเอากี่ยิงโซกี่ยิงคอร์สักโลมั้งตัวเป็นเซอร์ไพรส์question ให้ดีอินสามานุนมาไก่ดีงินะไอ้ส่งอินะให้เป็น question อาฮักษาฮิโลดีงินะอามาเอาส่งอาสินปีกอมส่งฮิปาดีงินสู้เปียกนาจีเดียวอมเสลดีงินไอ้ฮังอินะสามานุนนะว่าแต่ก็a group มาเด้พอพิจารณากูซาติงมันบ้านนะเดินนาขัดเต็กเปิดมังดงดิ่งมั้งตัวนั้นจีนี่สามากิมบ่อยนังคนนี้ตายตุเดียลายเสียงโทดนากงในดิ่งเป็น children ministry มาไกลปันตัวยุบนาทุกุยปีสอมนิเลยยัดแต่ปันองไลน์จินมันดนาฮักสกันเตจิฮังเกนฮักซาสายมั้งอินนาปังแต่ดิ่งฮักซาอินเปียดิ่งอินฮังหิลกอมดิ่งตัวฮิตักจังก็หมดส่งแนวติวเตอร์เทย์จอยจังมังเป้าตัวจงองเฮลนิ่งตัวองเทสังมาไหมโอเคบ้านนี่นะมั้งขัดตาองดงดิ่งนะตุนกัน no question number 1องดงดิ่ง no นั่นเทย์กี่วันแล้วเดี๋ยว better quick แต่ยังดงดิ่งโอเคมังเป้าองดงดิ่งไง what is the word of God What is the word of God? Pasien kamal ichi pen bangaya like I'm worshiping the Lord. Not quite. Na pass no muna abante kya na pen no muna.
What is the word of God? The Bible. The Bible? Yes. มานี่แหละตัวที่แหละอันนี้นะwhat who are in the Trinity Godhead The Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay แล้วมาลายจังอ่ะมาไปสักหลายนี่มั้ง no ดิ่งไม่ให้หลายจังwho is God the Father? Can you tell me his character? He is loving, fearful, and holy. Okay, good job. Thank you. Come on, Tezong. Can you tell me what is the character of God the Father? Amao igen sahilo. Creator of creation. Okay, creator of creation. Okay, man. Thank you. Aban igen layo. Omlai. Aban piang. ตัวเป็นอะตอมนะมอ God the Father is a character แกนหลายเลยตัวอามาอีแกนสาฮิโล the character of God the Father Kind, loving, and caring. Okay I'll count that okay thank you ตัวที่แล้วอาบานะ who is God the Son ตัวป้าจะสู้อี character Ama, topa Jesu pen kwai ya. The Son of God. Yes, but can you tell me his character? Ama bang hi, aman bang hi. He saved us from sin. Yes. Okay. Thank you. Ibal to. Hello. Toile, who is the Holy Spirit? Character of the Holy Spirit. Aban. Khasiang tho I accept. Khasiang tho pen koi hiam who is Taylor. Lundamile Aban. A question kibang mo. Who is the Holy Spirit? The character of the Holy Spirit. What does the Holy Spirit do for us? Taylor. Na te give all abana pete. Who is the Holy Spirit? What does the Holy Spirit do for us? Wait, what did can you repeat that? What does the Holy Spirit do for us? The character of the Holy Spirit. He guides us to God. Sorry? The Holy Spirit guides us to God. Yes, the Holy Spirit guides us to God. Thank you. Okay. Next question. Hello. Next question. It said, man and woman were made in the image of God. And we have the power and the freedom to think and what? Act. To think and act, do, yes, it's the same. Okay, thank you. Man. Okay, here's the question. Since we are made in the image of God, we were made to live forever like God, right? But then when Adam and Eve sinned, what happened to humanity? Like we were made to live forever, but when sins came, what happened? Do you guys know? There's no more peace. Sorry? There's no more peace. Sorry, I can't hear you. There is no more peace. Not quite the answer. Does anyone answer? Adong nom na muna. Oh, okay. No dong nom mo. Bangale.
we didn't live eternally anymore. Okay, And we yes. couldn't like live in the Garden of Eden with God anymore. Okay, correct. Thank you. Why did God create human? Like, why did He create us? For what purpose? Cause He loved us. Cause He loved us. Okay, that's part of it. Ahang mi hing te pachen ung bo na ahang tak tak bangaya. Adong nom lai na muna. If you guys don't know, you guys To can worship pass. Him. To worship Him? Okay, that's one of them. Thank you. There's two more. Okay, why did God made us? Cause animals cannot talk and we can think about stuff and he can, and animals can. Thank you. Thank you. Apana. Why did God create human? Why did God create us? To serve God. To serve God, to worship God is kind of the same. More? We have more. Adang. Take it. Abana bete. To see if we're faithful. To what? See if we're faithful. No, not quite. You can pass it to the next. Why did God create human? To let us experience His love and His glory. To let us create it for glory of God. Okay, yes, that's correct. Khatsian lai. Same question. Mahang pasyan in Amy hing teng bo ya. Because He cared for us. Not quite. It's not quite right. Abana. Why did God create us human? So we can show love to Him and respect Him. Oh, okay. Okay, thank you. Ôi, tôi ông đông lại lên sáu lại trên api cái bên này làm mà atom đó hi là to take care of His creation. Okay. All right. Thank you. Okay. Next question. Next question is go state there. No more. Okay. If you have accepted the life, the death, and the resurrection of Jesus, what will you have? And here's are the option: new clothes, shoes, toys, eternal life, games, or iPad. Eternal life. Eternal life. Okay, thank you. Good job. Okay. Why did Jesus die on the cross? To save us from sin. To save us from our sins? Okay, thank you. Was he a sinner or no? No. No, okay, good job. Thank you. Abana. Okay, so since Jesus died for our sins, He saved us from our death, what do we become? Okay, and here is the option. After Jesus died for us, did we get taller or smarter or better at music, or did we become God's sons and daughters? What's the answer? To become our sons and daughters? Become God's sons and daughters? Yeah. Yes, good job. Okay. What is a church and what does the church do? Where we worship God. Can you say it louder, please? Where we worship God. To worship God? Okay. Yes, that's right. Ahang he 28 beliefs alien. Hello, mo. I'll give you a hint. Oh, I'll just say the answer. So the church is the body of Christ, okay?
The church is the body of Christ, and the church is one body of many members. Okay. No pan hidana pa nin la. So, oh. Actually, let me start from here. What is our mission as Seventh-day Adventists? What is our mission as Seventh-day Adventists? What are we supposed to do? To spread the gospel. To spread the gospel? Yes, correct. Good job. You can still, same question, you can answer differently. What is our mission as Seventh-day Adventists? To spread the gospel to the nations. No, say a different one. Huh? Don't say gospel, say a different one. Say to spread. To spread God's love. To spread God's love. Okay, good job. Thank you. What is our mission? I'm looking for like a Bible like Xiang Thou Mun or I don't know. Our mission, Seventh-day Adventist Day. To worship God and spread the love of God around. It's kind of the same. Give me something different. Lead people to Christ. Lead people to Christ is the same thing as to spread the gospel. There's something we announce. Do you know? Genve. The three angels' message. Can you say it louder? The three angels' message. Yes, the three angel message. Ma, okay, thank you. Okay, so next question. What did God give to all members of His church? The Holy Spirit. The Holy Spirit? Good job. There's another answer to that. Same question. What did God give to the church? Everyone in the church. What did God give? Everyone have. Oh, yeah. What did God give? Let's song that. Take it abana bete. Oh, can mo. Porpia mo biakina pasyanin mi hempel. Let's song piang ne ya to bang pia ya pasyanin mi hempel apiakwen. Talents? Yes, that's the correct answer. Good job. Okay. Next question. What does God's law and the Ten Commandments express? Can you repeat it? What does God's law and the Ten Commandments express? Like, is it to control us, or is it to show us love, or is it to make us be safer? To let us go to heaven. To let us go to heaven. Okay, that's not in the option. No? The option is to show love, or to control us, or is it for us to be safe? For us to be safe. Safe. Yes. No. Next, Avana. The Ten Commandments ban pasyanina ong uk no mana ong piak mo ahi kia le ong it mana ong piak. Who? Uk man lo. Avana. There's only one answer left. Oh wow. Okay. Hong eat mana. Huh? Ong it mana. Yes, mane le. Okay, thank you. Next, Ben. Why do we worship God on the Sabbath? Bahang e Sabbath ni pasyan biyaya. Because that's the day he rested. That's the day what? That's the day he rested. Yes, that's the day he rested. Okay, thank you. He rested. Okay, there's two more answers to that, okay? Why do we worship on Sabbath? Amal rest. There's two more. Ni lai. To keep it holy. Hmm? To keep it holy.
To keep it holy. To keep it holy. Yes, okay, good job. Bằng á, 2 minutes left. Oi le, nuôi. Nang tamong kiking sak lo sia. Abana hi le. Okay. Navek Wang, Doctor. Okay, describe a list of Christian behaviors. Just give me one list. Christian behaviors. Christian te, question ding. Clean and unclean. Clean and unclean food. Clean and unclean food. Oh, okay, yes, good job. Clean and unclean food. Okay, Abana, Christian behaviors. Excuse me. Christian behaviors. Can you tell me some Christian behaviors? To go to church on the Sabbath day and worship God. Okay, to go to church on the Sabbath day and worship God. Thank you. No? To read the Bible. To read the Bible. Yes, correct. To pray. To pray. Okay, thank you. Christian behaviors. Christian behaviors. Christian te koi chi om ding, koi chi tat ding. They're loving. To love each other. To love each other. Okay, ki eating man. Christian behavior. Pasien chum te koi da na om ding, koi da na ta ding, koi da pa ding. Kind ding mo. Okay, man. Ta chang do la Bowling Green. To spread the good news. To spread the good news. Okay, thank you. Oh, I'm gonna send you. Ipum pi xiang thok sak ding. Ipum pi xiang thok sak ding. Okay, thank you. What was the question? Oh, Christian behaviors. Oh, Christian behaviors. They're caring to one another. Sorry? They're caring to one another. Caring to one another. Okay, thank you. To follow the 10 Commandments. To follow the 10 Commandments. Okay, thank you so much. Toa umna thugui pi som ni legya sunga mo toa Christian te of daning ta daning a pen to na pang te ong don sa teng jong mai ma mai na hang hi tang om sa teng pakhat gyan lai lang pon sil mo pon sil te ki thoi ran te be modest, okay? Iki thoi ran te modest ding to hi tak changa have a healthy diet chi an nek la don te jong asyang thona ding to chang abstain from any kind of drugs, okay? Abstain from any kind of drugs, and then exercise ding to chang imut chim sak ding chi la tua tang hin ta lungdam. Ele surprise question dinga siam thei ma mangai mate in pite set way lungdam hangai mailam chang ina in pan nula paten healing sia te jong healing mate to 20 believe pen na pang khem pen thei gai sak ding his neve to ban igol hi lungdam hangai do sak siama noi jong in ki hel khem pu lungdam mo ai better creek teng pawle better creek te phanna la dong khat ngai ni na to khit chang ina akiging holding ina bowling green mi nga la sak naตัวนักกินข้าวละตัวคิดเจียงนะแอตแลนตาเตะจงได้ ready ข้าวมั้ง Barrel kick te sak ding la pen ABC la hi ma ABC la to ki chang ina bowling green te ready sak mo bowling green nakha amwang na hiam
Amen. Akisa sa uya. Hey, ABC lahi mo. In. Kale, bowling green, they're ready tayo? Okay, come. Zero pen hon sakbo zero.
ใครเลยลุงดำฮังเออินาตุนาอากิซอมินาตอมจิกเจนไลโมอิมัดเตซงอากิเทฮิตาอินอสอนลุยนะอีจัสเตนห้องจิงยาตะดิงห้องต่างกูกิกตะดิงอินะตัวคิดเตะ announcement จงปอดขัดอมลายลาดองนี่ดองทุ่มคิดจังอินะหุ่นเตะเบดิงฮิตาฮีอินาตุนาอากิซอมินาสับดิงอินเป็นคานานุปีนูเลเซซูโกโรอัดเวดตัวดองนี่มั้งกว่าเตะตะมั้งตัวหลักดิ่งเป็นกว่าเตะอยู่มั้งขานานนุปีนูและเจซูโกโรอัดเวดตัวดองนี่ห้องหลักดิ่งนะเรดิตานะโอเคเอลันตานาปังเตหิริงฮีคุณเป็นนักตะมองนี่
Hello? Tua khi chang ina kicking call ding ina toy nu ma pa lai zai tha chi toy nu music tum ding te jong pai kholun la tua khi chang ina akizama asam nu mi pa hang
happy airway กี่เป็นที่ก็มันเป็นเชื่อกอมฮีกับป้าเป็นอนาฟาฮีอาก็มาเอ็นกี่ห้องเทโกโยฮีฮีก็ช่างคือซูมต่อ facing ก้าวกับจะกูก็ถ้าอิสราเอลมีแต่ก็หนแค่ฮีก็ก็ต้องนาต่อไปฮีตาเห็นอาเมนแกนทุมเอาซ้อมทุมยักษ์คือมูเทดิงฮีลุงดำเกก็มันเป็นเดวิดฮีเอ็นกับป้าเป็นเยซีฮีเกเบอร์องเทโลตอมโลดิงฮีอยู่แต่เกก็ไปนับเปล่าปัสยานันองอมพีฮีขัดเรย์อิสราเอลมีแต่และฟิลิสไตน์มีแต่กิโดนาขัดฟิลิสไตน์อัลยันมาตรงกว่าวานกอลิอัดอากิจีฟ้าขัดเอ็นอิบยักพิสยานองจะโกสกอบฮีตัวจังเอ็นpasien kianga to pa hi pa pe nang ma min to kado ding hi to chang en pasien in ong om pi in hi kasai li ta Goliath ka kap Goliath atar khalian en ong puk dam mok hi to pan min than na tang ta hen amen long dam Hello, kiki men pen toga hi. Hello, kiki men pen toga hi ka hi thi bang in mi te ka ho ni. Hi ke pem le ke ka to mi zo mi chi mo ta adding in pong ka khui sakhi. Ama te zong num dam ma o hi tôm ban men ka pha hi Keke men pen wa happy to pa in Israel mi te I Japan atan pi na te ka sa ken hi to pa pen pasan tak hi ding hi chi en ka hi tu khom sim te zong kanun tak na kham liang en hong ke hi ta ma bang in to pa en kela ka en kon hi khao san zang en ong hong ke hi to pa min than na nga sam ta hen amen lung dam Kay kamin pen Samson hi kay pen kajaha mama hi kasam tung tonin pasan in ong umpina ong laki ka ve Philistia mite in Philistia mite ong pai in Israel te do ting in ong pai hi la kogu to amau te tul ka ta hi amen lungdam Kay kamin pen Aaron hi Israel te Egypt gang panin Canaan gam swan ding apai lai un kana Moses to kamakai hi kachang khut nya to pan on chat hi kachang khut to pa in ke ong tel no ong lakhi hi kachang khut pen ong pak in omen ka ong ka hi ong pi to pa min ki pat dan ta hen amen lung dam Kay kamen pen Mary hi kamot na le ma in sering akelom hi lai taken to pa in hi ka le tong nun tak na be kilo kha nun tak na song ong hon cha hi lung dam lo om che ke in kalung dam na la na en taman ma en sa chao anom te tak akha ka sam to anol hi kanun tak na ong hon cha to pa no te to ong pi tak ta hen amen
เสียมลัวลุงดำฮังเอไว้อินลาดองนี่กิสมสัมนี่ตัวคิดตักใจอิจาร์สเต็กอย่างปันนี่นะรีพอร์ตง่ายดิ่งห้างอินมาสเปนเป็นนี่นะอิสัมมาสักดิ่งเป็นต่อยหนูต่อยมูปาลายใจท้าตัวคิดจังนี่นะเสียนเพียงแต่อุณา peace in Christ อากิสมินะสัมนี่
ตัวนี้ฮีบังเงินหุ่นหอยหุ่นพาเปอร์เซ็นต์อามันมันพอที่น่าเด้งเงินหุ่นนั่งเปียกมันลงเดิมมาอง Peace and crisis ito pa sa min panahon na ino. peace on earth. There is peace in Christ. เสียมลัวเสียมลัวโอเคใครเลยเสียใครสำตางเงี้ไม่เล่นงานไปขุนเป็นดีมั้งอินตัวอีเอวไว้หุ่นเป็นนายทุมหุ่นดิ้งตัวนายทุมมาสั้นนั่นดิ้งเมเนตสอบไปกันสมัยจังอ่ะอามาอันนี้เมเนตงาเป็นนี่นะตัวคิดจังเห็นนะลาดองขั้นเลยตัวคิดแต่ตอบนะทุกอย่างนะให้ตัดดิ้งฮีจะใครสมมติเลยอามันดิ้งงาละเต็งคนลามเย่เฮ้มันเด็กตักมั่งมันเด็กตักฮีนะดินี่นะสกิลเล่ไวเบอร์แอคชั่นของลักเตะมูนออกอาสมาเต็งคุณแดงเจริญสินวันเลย yes good job
Hita nga go judge li hina ya samang pipan ina happy na to hi dena skit hi Bible action ni zong ina amaute namu na le suggestion mai lama koi bang na hi siam zo ding mo to kisai them chikhat to minute tom ta onggen vol le ale tunia iet chang ina elom thei ma ilung simong long thei ma ba nào bằng te pa ta thua mai la mu chang ina hi sang ina them chilik bang hun pe lai leng la hi le amao jong excite lo za deu ding thu gen ding khong ngai sun de da chi khong om lo za deu ding ma de in toy ma ni na ama hun tam pi ipia ka ama wi again ding wa amao pen mang pau pa na zo pau translation bolin to khit te khat ve ong gen ki ko chang hun tam pi lak ku le tôi đặc tế huấn tâm pi pi na mai lắm mà nú lệ pa tên đây tắc hàn chém hoài mà hi chỉ khát cái toàn gen nó mình nghe sẽ khai bu Indiana Atlanta te hi skit competition amao i idea hoi thei ma mai hi avek piu na hoi ma mai hi mi sagi kiching lian ina vek piuin to tanga hoi ma mo hi ahun man da nu jang siam ma mo hi ki thoi ki gin dan mi hu zap mi pi hoi thei ma mo hi adang dang te tom chi khat ke i lampa ni na ma lama a hoi deu ding ina lai siang tho isim te naw pang te hi le pen hoi ka sak ma na a group khat bang kitel se na zo pau pen siam ma mo hi lai siang tho isim bek tham loina jesu bang ilimila te jesu dan pian khat imit khang mu sakena to te thu pi ka sa hi to khi tak chai na bible competition hi bible action te hi amau i lai siang tho sim na hoi thei ma mai na kamal kichian ma main to lai mu na avek piuin nga thei mai naตัวลายมันจงมัดเปียยิงอินหอยสมามายิงอินอาเวกปีว่าหอยไก่อินขุดเบญจานาตัวเปียบ่หมดอินตัวลายมันหอยกระสักนาบางอมยามจิเลโมทักเลที่ตัวไปสู้กิถอยดานโมทักเตกิถอยดานจีตัวลิ้มลายนะตัวอินหอยสมามายิงองฮิลเสียมาเตเลนู่นเลยปาเตจงนะนาปังที่ข้างโนเตหำสมามาดิ้งกอมกาละฮิบังอินาอิปัตตาโซนาเตวองปากตมาไม่นะอิบิยักปัสยันวันตุงมีเตไอซาอินะลุงดำโซดีฮี good job and great job จินิโม excellent awesome ลุงดำไม่แหละบ้านนะสมาชิกเค้กมูนับสมามังไอมอนาวปังเตฮิตุงดิมซีเจไอมูจังยนะไอโซมีเตอิไมลำหุนเป็นทุปิมาดีจีเทคอลก็เตลุงดำมิงเอ็นอสกิตเตวิตเลหลายสังทกเกนเตวส่งเสียมมาโมอาตานของส่งตั้มจอปีมาเวนะตัวเป็นทุปีสายอดียกเดียกเกี่ยหอยกษักเนียกบังนัชวิลเตเป็นอเกนูจังมีขัดไตน์อเวอร์สเตลิดสักเปียเนตัวเป็นไอเดียหอยสัพเดียกิงบางเฮียมจิเลขัดเวดาวปังจิตได้อุปนังอนฮักสเตย์มั่วเฮจังขัดนะเซนเทนส์ขัดตัวเวอร์สขัดคำขัดตรงเกนจังเป็นอดังเตเดียพอกนะใบตัวไม่แต่ตัวทุปีสมามายิงตัวเห็นนเวกปีน่าเสียมาเตนูเลปาเตนเวกุน่าฮิจัตนาหันเสียมูลุงดำหอยมาแล้วมันจังสมเซลนี่เจตัวตั้งเฮียนโอเคเกมเบลเกนนอนเกนิงยามัดเทนอมตามมาเตเทนอมตายา Are you ready Yes สิโลบักยายี่ห้อ Are you ready Okay skipปันนิมอ skip ปันนิอาคันนาเป็นจีนงานอะไรรู้ดิโอเคอาทุ่มนาปันนิมอโอเคอาทุ่มนาอากาเตเป็นแกนดิมอนับเรดิโอยาอ๋อ yes สิโลเวในเรียสอะไรบางทีดิยี่ห้อโอเค drum roll อาทุ่มนาเตเป็นกำนับปีปันไปนะตูซาบดี alright happy เราต้องไปตัวสักวันเลยแล้วสองงานยิงไปตัวปะวันเลยอาบ้านไปนะไปนี่มั้งโอเคอาคันนาเลนี่นาเจนไลน์มาเดสกิปอาคันนาเลนี่นาเจนไลน์นะตัวเต็งเป็น
Atlanta และ Indiana ฮีน่าอาคันนาเลนี่นามาเด้ตัวเตนี่ฮีน่าก้อยซอยดิ้งยาจิเล่ Drum roll Indiana นะคันนางาฮี All right let's go ya na happy na to no siate na mat pete na no i certificate na toy bang mo na piak sak pa pa mo i hun jong jing tai na i gil jong kiao pian tai na okay oh man hey cameraman te koi tang tung an neo ya oh cameraman oh sorry ke hilam tai ni okay cameraman camera woman in jong lim ta gen na sai na kap ja ja oh aban te te nang pai mo Indiana te khat naอันนี้น่าเป็นกว่าเลย Atlantaโอเคเดี๋ยวนะมินิทงาเตะมันใส่หุ่นปลาโลดานี่โอเคอ๋อ one more time จี cameraman เตะกับเสียแล้วบ่อ๋อเสียมังปีส่งนั่นลอนลีโลเกลที่ระวังเนะเพย์All right. And me mention okay. Next. Tua akan nate Indian nate. Dan chang Bible action lai di chang again na anaya nombo mo. Anaya Bible action Nashville, Battle Creek, Atlanta, Indiana. Kiking sana nombo le. Man sai nom chilai. Indian nate. นุกนอกไปเกี่ยวอะไรมันชัวปลาคาโลดิงที่เป็นสกิทที่เป็นสกิทตัวอีกอย่างหนึ่งสกิทที่บดสกิทบายแอคชั่นปานไหนโลบายแอคชั่นปานไหนโลสกิทอินเดียนาขันนาเตะ yes โอเคอาคันนายก็เป็นนาตัวนี้พอแล้วมาบิงดิงเพลเลยนะอากูส่งปลาคาได้ยังไง alright next Atlanta เตะ Indiana เตะวันละมานั่งอักเพลเลยหน่อยละมา Atlanta เตะไปตัวบนเลย come on up hurry up let's go Atlanta te ni na. Woohoo. Shorter ones in the front, yes. Okay. Oh, cut velaya cherry. Cherry, yeah? Oh, sorry. Come. Stand right here. Yeah. Good. All right, thank you. All right. Tuna, Bible action. Alok-deng, are you ready? Hilawate, are you ready? Hilawate, are you ready? Okay. Tua ben, akan na to banding. Drum roll. Indiana, apa itu dia kicking boleh? Anina, babek Anina band drum roll, Nashville. Intek demo, okay. Tumna drum roll, Tumna band Battle Creek. Hinalina band Atlanta he. Oh. Okay, Abana. Oh, one more. Kabila here. Right now, nang here, amayang payo. Come here, amaya. Hey, good. Yes. Hilam niyo. Okay. Ani nate ko tong. Ani nate.
Nashville โอเค Nashville คิดจังนะ Barrow Creek เดฮิลัมปันไปบ่โมฮิลัมปัน Barrow Creek เดอ๋อ no ตัวมันตัวนั้นงานเสียบุเลย Barrow Creek เดนุงะ Atlanta เดเฮียฮีนาบังเต้เป็นฮัมพม่ามาโมอามาเต็งเป็น stage ตุงะมันกิจขายนี่ยังจังโน่จังโน่รอเลย Children Bible Action นะกินเดิมนึง Alright thank you Actually can you guys go from Barrow Creek เด้งไปโอ้โห Barrow Creek คิดจัง Atlanta ฮิตงานนักกีฬาปาบุเล่ Barrow Creek โอเคฮิตงมอ Barrow Creek โอเค Barrow Creek เป็นทุ่มนาแต่จังอาลีนา Atlanta alright อ๋อไปแล้วดิOkay, thank you. Abana, Atlanta, come on up. Tôi hít chăng à đình tên ngông kí kinh bao vô mò, tôi hít chăng bằng à lẽ. Hít chăng à, hít làm bằng kí kinh bao vô. A program đăng. Tôi hít chăng action song mò, tôi sa junior tiếng dạ, nó ready call vô mò. Alright, lúc đó mà lẽ tôi phải nói, inao bằng tê chụp bằng việc sắc ta hen. Tôi lẽ inao bằng tê mà cái, khó tua là Children Ministry Leader tê dòng tôi phải chụp bằng việc sắc ta hen. Amen chỉ những hắc salo bin, na sẽ ta cả chỉ ra rồi, tôi phải chụp bằng việc sắc ta hen. Tôi lẽ này Children Ministry mà cái tê dòng tôi phải chụp bằng việc sắc ta hen. Lúc nào lẽ no dòng tôi phải chụp bằng việc hen. Just tiếng tôi phải chụp bằng việc sắc ta hen. ใครตัวต้มนาหลาดิ่งนะไอ้เจ้านะอีเฟกเป็นดินสร้างไงดิ่งเห็นไหมเว้ยก็ไอ้จิมตาจ้าตัวหลาเป็นอีเฟกเป็นดินสร้างไงนี่นะนั่นเขารู้ announcement ขาดอะไรนะโอเค announcement อินเตอร์ลำเตะไปพังนึกมั้งตัวนั้นนั่นตุกิกพักบ่แฮปปี้นะตัว announcement ซักสักดิ่งทุบมาโอ้ไม่เจ้าไงนะอินเตอร์ลำเตะเป็นตัวแค่ตักเจ้าไงนะอาสม Hello หนูไม่ใช่ยังไงนวมสโลโมกิลเกียร์ยาเกียร์นายโลเกียร์ตาโอเคเดินจังนะตั้มปียตะเทดีนะนายลังหุ่นจังตัวไรนี่โมเอ้ยใครเลยตูนเป็นเดินจังนะขังโนเตนซ้อมเลยขาดดงจังดิ้งหุยละเลยจังนะอีกเกี่ยวกับเกี่ยวพนายโลเดินจังตั้มปีเปียตาดีนะอินเตกเตนะลุงดำกูนาเล่ส่งเปียนางถั่วปังนุ่งนะแฮปปี้นาตนงากสกุลละเดินจังให้เลเป็นปอลข้าลงจ่าสันเลวจินเล่มโลดีไอจังนะลุงดำกูนะเนสวิลสุ่มแกมปานุงเนดินตัวจอจังนะกลุ่มซ้อมเซลิกลุ่มงาเล่ส่งเปียงนาเล่เสียเตเล่ส่งเปียงนาต้องจั่วตัวป่านุ่งอินตัวก้อมกาละตัวเนี้ยกิตุยพุ่มเต็งเดินจังนะฮิลามุนานักกิกวนลุนาตัวสุงาอัลลันตาเสียป้าโตเนสวิลเสียป้าโตเบเทอร์คริกเอลดาป้าโตส่งฮิลามุนองนับมุนองลานักสักคนลุนจิตตองแกนว่ามึงไงลงดำเอ้ยะ Hello Gil ta hiya Alim mama pekala hen na tai lo ding hi mo atom thei pen ding in hong gen nu ngai ingak la mama hi i khom pi tu ni atom na ni hong hi mok tai na ko in te pol pi te jong kalungu na leng khol ma mai siamang pu pau kom pak leng kalungu hong hi heng hang ke ye mo ina hong ngai lai ma le nuam salai ma hiung ina hi khom pi apian zo na ding ina hong hu hong pan pi mi malte tunga lungdam ko na
ปอลพี่ไอตางอินะต้มกิมจิงของในปักนิงเออินะตูมาคุมขัดลายกิปันนักว่ามาเตกินทุนงเงปีนาเตอุหังเละก็อินเตกปอลปีเตบัง2020ของปานินะของปีลากโซนาดีงลุงกุลนาในอินะตัวปาตุงทุงเงนาเตตัวปานของดองอินะอสอมเลขัดเวนาโซมีSDA NADของปีฮินเอสวิละอินเอตังกิกายขอมินะนวมตักินะของสังสักเบกทำลวินะตุนีอตบนานีดงของตุนปีอิบิยักปัสยังตุงะอามาสเปนเป็นนะลุงดำนาโกหังมินชนะปะตอยนาวางเลนนาเตอเนกสาบานาในตอนทุงตาเฮนตัวคิดยังอินะนาอินไวนาโลไวนาเซปนานาบ้านแคมเปอุนุสยาอินะสุมตัมปีเบอินะขอมปีสีมาหงไปมิมัลกิมขัดเจียตุงะซงลุงดำมาฮีลุงดำเป็นมาอุงจีปอลปีไอตังอินะของแกนนัวมิงอิลุงกุลฮีขอมปีอากิบัวตัวปากียงปันหงไปกว่านุงมิมัลกิมขัดเจียตุงะหงจูเฮนลาจิรำลุรำตักินขอมปีอะนงตุนมาบังุนะจิรำลุรำตักินะนาอินลุมนาโลลุมเจียรุตัวปานหงตนปีเจียตาเฮนจีปอลปีไอตังอินชุพาหงไปนัวมิงตัวคิดเชียงอินะก็ซงอาหอยไทยเป็นดิ้งอินหันเชียมมาไม่นะก็บังจูสเตนี่ตองปานินะนายกัวคองอินะสเตย์เตะของหอยตักเซมนัวหิมะตะแลงกะหุนุกิจิงเฮดโลมออินกิจินโลนาเตฮองเตลเซียมุนฮีอีปอยบอลหุนสุงะอินเตกปอลปีเตกิจินโลนาเตกัมเซียมโลนาเตโนเตเดโลอินคงเป้าค้างนาอูอามาเลงายดัมโบมะนงนักเขียดสังนาดิ้งอินะเจสูมินโตของทุมนัวมิงเอขอมปีมันนิจเตกเชียงอินยมนัตเตกะอิกิมูหุนุนินะขัดเลขัดอีนากิลักินกิฮาวปีเจียนี่ชีนางแกนนวมลาอิงฮีขอมปีเพียนเทนดิงอินะอันลำปันินะหูนาหงปียาฮีป้าส่วนท้องมังเตอินกวนป้าส่วนท้องมังและหนูเซนตอยสอนจริงอามาหนูไปนะปล่อยสุงเข้มเปอีดอนดิ้งตุยหงสิกเบกทำเลยนะ Friday นี้จิงันแหละนี่ตากันหงเปกขี้ไอมันนี่นะอามาวินกวนตุงะปอลปีไอตังอินะลุงดำเกาหนัวมิงตัวคิดเชียงอินะป้าตวนเสียนมุงป้ามูมุงเละหนูฟงคอมกิมหนูกิมนูเตอินซงป้ามูมุงอีบาดเดย์เบกทำเลยนะสายุชินเชอรี่สตูลอาหอนเจ้ากลุ่มขัดวาลขินตายมันอินโตป้าตุงลุงดำเกานาจีนะตุนีสับัดนี้จิงันเลยนี่ตากันอินเอกเข้มเปวอามาอินกวนอินหงสิขีไอมันนี่นะลุงดำมาฮีจีฮิปันอินปอลปีไอตังอินนะขัดมีมาลขัดเจียเทดิ้งอินหงแกนขียอิงอาเซบาบอลนาเตวะอาไซจวงนาเตวะตัวปันทุพาของปียักสักตาเฮนตัวคิดจังอินปอลปีมีเข้มเปวซงสิตนาอาณาจีนะกิกายคอมาเปขียมีมาลเข้มเปวตุงะซงปอลปีมีเตตุงะลุงดำมาฮีอันลิมตะกาหงหวนสักจิงอันเข้มเปหงหวนสักเป็นปากามสจินเต้นกวนอินหงหวนสักินะนิตากันเข้มเปเป็น Hello Sushi นูวุงเตวปาจอนเต้นกวนอินหงหวนสักไอมันมาอินกวนอามาอินกวนนี่ตุงะซงลุงดำมาฮีจีแกนนัวมิงอันซาฟนาองหูอฮีขังโนเตทัสเดย์นี่เป็นอินเดียนาพูลิสเตนหงวิน Friday นี่อแลนตาขังโนเต Saturday นี่เป็นตูนี่เป็นโบลิงกรีนขังโนเตนหงหูไอมันนี่นะขังโนเตตุงะซงปอลปีไอตังอินะลุงดำมาฮีขังโนนาท้าเตวปอลปีอาดิงตัวปาดิงอินะอาจังโจเซมดิงอินอูดนากินนาลุงซิมตัวปานหงกวดสักตาเฮนตัวคิดเชียงอินะฮีอิสเตตุงเอลอมมาดิงอินปากโตหงเซมสักเสียมุงตองเสียมาจิงกังเตอินกวนตุงะซงปอลปีไอตังอินะกิลุงดำมาฮีจีฮิปันอินหงปุลากิงเสียมาจิงกังตนูตาเอามาและแฮปปี้นาต้อนอมนาปนุนนองนาดินสังนาดิงุนหงชูมิงเฮ้ยลุงดำมาเอ้ยอามาหนูตาจงจูสเดย์นี่ปานินะหงไปนะเด็กตักินหงบวยปีหิมออินโตไปนะอามาเอาเตนุนต่างนาปากบังอินนำตุยนะมีเตนุนต่างนาเตฮีปากเป้าเตบังอินอาเซมเจ้าตอนทุงดิ้งอินะเสพนามาบ้านแต่ว่าทุพาของเปียกสักตาเฮนตัวคิดเชียงอินะอทุพิมาฮีอิเมเดียและมิวสิกเชียนองเสพสักแค
เข้มเปิวเตะซงกิลุงดำมาฮีอามาซงอาจารย์สานีนะหงแหลงเพฮีนะอากีมาโตลนาเข้มเปิวเตอูอัฐตังโตลนาเข้มเปิวอีมุดคำโลนาเข้มเปิวเตวโตปันทัทักหงกวดสักแห่อามาหุนี่มันเชียงอินลาได้ตักตาอินะลาไตหิดปีกแปลกเชียงอินมันกิจใจเข้มเปิวเฟซบุ๊กอะวิดีโอเข้มเปิวเตโตเอลลอมตักดิ้งอินหงเต้นสักไอมันนี่นะเมเดียและมิวสิกองตุ่มสักเมเดียและมิวสิกลำสังตาวันลักสังมีมัลกิมเจียตุงะปอลปีนักปีตักินกิลุงดำฮีคุณภาพในตักินะไลฟ์สตรีมฮิไทยนานจงฮิสักไอมันนี่นะลุงดำมาฮีมิวสิกเชนเตไอจงอินเมเดียทีมเตเป็นอีมุดคำเฮลวไอมันนี่นะมิดเพนนางเนียงตุยจิริงมั้งหงเปขียป้าทางเล็กเต้นกว่านินเรดบูลพาพิขัดหงเปขียนะตัวเล่าป้าทางบอยอินซงเซลเซียสบกขัดป้าสันโนอินซงเซลเซียสบกขัดหงเปขียมันนี่นะเปขียตาเตตุงอาซงปอลปีไอตังอินลงดำกะโกฮีตัวคิดเจียงอินฮิตเตงะแบ็กดรอปไอลอมมาอากิบอลอาเบยเข้มเปิวหงสิกาฮีแอตแลนตาปอลปีมีเข้มเปิวตุงอาซงนักปีตะกินกิลุงดำฮีแอตแลนตาปอลปีมีเตอินะกูเนสวิลปอลปีมีเตตุงอาอูซอลุงซิมหงในตอนตุงอินะหงเวเดนินะฮิบังอินหงเปียกเขียดเด็ดนาเตวหางอินะลุงดำมาอุงอปอลปิวกิปุ่มขัดแซมเห็นลาเสียป้ามาเต้าปานหงจัดสักินจิดำขันสาวอินวันตุงมีทุมต่างเก้านาอักิเซลสักปอลปีเต้าปานหงหิสักตาแหนตัวคิดจังอินะฮิคอมพีบอลยิงจังอินซ่งคอนเฟนเตนะหูนาหงเปียฮิมันนะคอนเฟนเทนเนสซีแคนตักกี้คอนเฟนเตตุงอาซงกิลุงดำฮีเมดิสันสังเตสังเสียปีนูมิสฟันเตอหิซงอินะFinance Manager อาฮีมิสเตอร์ลูสและไอทีลำสังเทคนิชเชียนอาฮีดีเจตัวเล่มิสเตอร์ฟริงคลินและอามาอีปอลเตนะวันตัวนับเสพนาเข้มไปวางหูเบกทำลอยนะตุยภูมินาดิ้งหงสังสังเมดิสันปอลพิเตและปาสตาในตันตุงอาจงลงดำมาฮีกำลับปีเป็กปนาหงไปฮีอีปูเอลเดอร์สันเตนูปาตุงอาจงกิลุงดำมาอาปาสตาเซมและจูเกเป็กปนาหงไปฮีเสียเลียนปูตะป้าต่างจินเสียนทางปีตุงอาจงลุงดำมาฮีกำลับปีเป็กปานินน้องไปนาห้างนาซุมนาเบนาไปนาเบนาเตห้างอินะตัวปานาตำจอนทุพาหงถูกกี่แขนลานักกุหอยมาขัดตัวปานหงไปกินตาแหนอินเบกทำลอยนายคอมปีสุงแคมเปิดอภิจินนาดิ้งอินะเชียร์แม่น้องเซฟสักเตมีมัลกิมเจียดเอลดากิมเจียดเตตุงอาจงลุงดำนาฮิปานิน้องโกวิงสุมปีห้องโดนสักเตเพรนหัวชีพห้องมาไก่สักเตเกมราห้องใจสักเตตุงอาจงและสักนางในสักมีมัลกิมตุงอาลุงดำห้องโกวิงอทุพิมาฮิวันทักเลยทักอิตุนเทนาดิ้งอินะตัวปากำมัลโตทับยังนาห้องเนยอาซาตากหวยตัวปานาเซมอิสยาเตซงมีมัลกิมเจียตุงอากิลุงดำมาฮีตัวปานขันสาวนาห้องเปียแหนลาที่สร้างอินะต่างใจจอยห้องจังแซมตาแหนกระตอมนาดิ้งอินะมินินกงหลอกขากโลกิสับนาบังอะหงหูมีมัลกิมเจียตุงอาจงลุงดำมาฮีลุงดำเกาดิ้งกิลอมกะแกนขากโลอัมเละหงเตลเซียมุนลาโมไมนาหงเปียอุนฮีอสอมเลขัดเวนาคอมปีอินเตกกระเสบขากุเป็นก็อินเตกเตอังตั้งกิสมาอุ้งกับกระเสียเป้าปาสตาปาขายนะบังแกนเฮียมจิเลเต้าปาหงไปกวนแต่ดิ้งฮีขอมปีเป็นขังขดาดิ้งตัวนาตบนาจงหิขมายเทยมันินหานเจียมนี่จีนะกะกิขบเสียลุนะหูนาจัดมาใต้นะเนกขบลิมปัวขบจางเสบขบเลียวจีหงแกนปีเดนินะทูหงเงดปีเดนินหงหานเจียมปีเดนฮิขอมปีอินเตกกระเสบนาหางอินะกูอินเตกปอลปีเตมาจงขังโตมาอุ้งซาบัดนีซิมินะขุดกิเลนินะทูกิเงินขอมินปอลังในคอมเด่นลาสินคอมเด่นอินก็กิถัวนาวของต่ำเจียงอินขัดเลขัดกีดกิงายเซมอินขัดเลขัดทะเนมนาเตกิเตลเซียมินขาลำหงทหารสั่งมาฮีอีปอยะอิซักกัมมัลเตอีเบงลังขระไปแค่สักลาวินะอีลุงซิมเตียงสักเบกทำลาวินอีสีดงจิตากินอีทุลัวฮีวานทักเละเลยทัก
อีตุนกิมเจียนนาดิ้งอินะมีมัลกิมขัดเจียดตัวปานทุพังเปตาเฮนลุงดำมาฮีตุนาปาตอยนาไล่เปียคุณที่ดีงากลุ่มสอมสกีแหลงาตุงเสียปล่อยห้องซีนเตปาตอยนาไล่เปียงนาห้องในสักดิ้งอิน Nashville โซมี SDA ปอลปีปันเอลดาปาฮาวปีซาตานาเลียนปีโตอามายาสามินีนาตัวองไปกาลินาลายเสียงโทคาดงซิมนิงเป่านาก็เลียนสอมเลกุกอเนลสอมทุมเลขัดอเตกเตสำกลางมินทันนาลุคูฮียาชุมานอินนุนตางนาตัวงาฮีฮีอีเบียกเปอร์เซ็นต์อินชุพังเปียนะกลุ่มสอมสกีเลกลุ่มงาจิงคินอีปีอีปูอิสยาเตอาสัมอูอากางดงอูชุพังเปียนงเก็บสักเบคิโลวินะ NAD SDA คอมปีอาสอมเลขัดเวนาห้องซิมโซสักโตปาตุงาลุงดำนาอีโกมาซาฮีไม่กุมละมาจงปอยองซิมโซแซมนาดีเงินอีเบียกเปอร์เซ็นต์เงินจีดำนางเปียกสักตาเฮฮีกุมสอมสกีเลกุมงาตุงเสียปอยห้องซิมดิ้งมีห้องเปียเป็นมีสอมและมีงาพายนาบานนี่ห้องซิมดิ้งฮิงแฮปปี้นาโต้กองซิมตักจางเงินนาห้องไปเซอุนจีนะกองจางน้อมีอาคันไหนนะปีมันสจีนนาออกมาเลยแฮปปี้นาโต้สเตตุงางไปอินจัดดังนั่นเลียนปีโตซัมนี่ปีมันสจีนอาอมเฮียอาอมเกียเลอันนี้นะไปนี่นะเดวิดแอนเดอร์สันเลอาซีนั่งไปเจ้าอาซีโดนาเฟย์แอนเดอร์สันยังไปสุกยันแต่อาบ้านน้องกินสักดิ้งเองนะเสียเป่าสักคันอาบ้านนะเสียเป่าสักคันแฮปปี้นาโต้สเตย์ตุงานุ่งไปสักเทเดียแฮปปี้นาโต้อาบ้านนังกินสักดิ้งอินะพาสเตอร์เฟริสส่วนจินเปาเอาเมียอาบ้านะปูกามขันมุงอาบ้านะปูหลวนจินทังปูกามขันมุงคิดจ้างปูหลวนจินทังเอานะเอาเกียเลปูโดซจินปูโดซจินคิดจ้างปีวุงคันจิงปีวุงคันจิงเอานะเอาเกียเลเสียท้องสะหาวเสียท้องสะหาวคิดจ้างปูปุ่มขันละวงคันเจียงอมไปโลเขาองไปที่ขึ้นไปยะอามาสะเป็นเจียงวงคันเจียงไปเก็บตา
งคันจริงมั้ยปีวงคันจริงอะเดียงบ่ที่ไหนหรอที่บ่เสียใจปูปุ่มคันล่างปูปุ่มคันล่างตัวกระจางปูแองเลียนชังปูแองเลียนชังโอเคอาบานะปูหลังข้อห้าวปูหลังข้อห้าวแฮปปี้นาโตอามีเอาอมเกียเลซงอาสานสักเดียงนะฮิวอเลองเดียงเล็กๆวงมาตัวไอ้เกเลอามินกี่คอนฟิวส์กันเลยโอเคอาบานานูมันเสนียงนูมันเสนียงอำนาโอเคเอาอมเกียเลตัวนาปัสยันนาเซมเสียเตปะตอยนาไล่เปียงนายในเร็วๆดีงาsorry องไปเลยนูมันเสนียงตัวน่าปัสยันนาเซมเสียเตปะตอยนาไล่เปียงไหนในดีงาเปียงสักดีงนะ Nashville Zomi SDA Paul ปีปันลายดาฮีปัสยิงจาต่างนาเลียนปีโตอมายังไปสกินจิเจสุเมนตองสำนวนมิงห้องกินขอสักดีงนะปาสต้ากินเลียนเปาอาบานาเสียกินเสียนมุงนักกินของสักเลมอเสียกินเสียนมุงอาบานาองกินสักดีเงนะพาสต้า PL แคลงอาอาบานาองกินขอสักดีเงนะพาสต้าส่วนเลียนมังอาบานากินขอสักดีเงินพาสต้าทังคันมังอาบานาเสียมาดิมลำลูนเสียมาดิมลำลูนน้ำนา
อาบานะปาสตาเปาส่วนคายอาบานะปาสตาส่วนเลียนคำอาบานางกิกินโคสักดิ้งปาสตามุงตองตีมุงอากินสมาปาสตามังส้มเลียนอาบานะปาสตาเห่าเปลี่ยนซิงอะตอมนั่นดีไงนะเสียมาจิงเซียนมวงตัวเต็งฮีโตปานเสียมาเตจุพังเปียนะกุมตัมปีนะตูเตอูอจิงอาเกมโซดีเงินอิเบียกปัสยานินจิดำนาจุพังเป็นสุกตาเฮลุงดำมาไม่กวยตัวน่ะหุ่นหอมเธอจะสมตัวปานี่นะเสียเลียนแนววินะตัวนี้ตัวกิภูมิเต็งมาเต้ตัวพุ่มนาไล่เราเพียงหนังในสักเนี่ยสัมพันธ์นี่เดนากงจงยาฮีอัลลันตาปันเสียมังปีตัวโตเสียปาไข่โต Better Creek ปันนี่นะเอลดาเตงกาตัวปักบกไว้เนสวิลปอพิเตนเสียถึงเล็ดสงเปียกเลยกะหังนู้มาลายพอกสักเอตัวบันปะต่อยนะตั้งตอนตรงตาเห็นอย่าละมากรุ๊ปเตปอลคันนี้นะกุมโสมทุมาสิในนายโลอจิตักมาแต่งเล็ดส่งไปลายเล่งไม้กุมละมาเจียมั่งทุกคิมแต่งคนลามดีว่าไงกุมโสมทุมาสิในนายโลจิตักมันลุงดำหังไอตัวปานทุพังเปียขมเปียโบดเปียขิโลกินะมาเด้ตัวปานเดียนากิเปขี้ยาสังกัมเต็งซงอามายะตุยภูมิตัวนี้ตุยภูมิเต็งเฮปีนาโตอามายะองกาตุสักปะวุนละทางปูลุนเตงกาตัวสวกบอลละอินตัวอาสมละขัดเวนะNAD คอมปีเป็นตัววิลนุ่งตูกุมอาสดละว่าอีพวกไอ้ออนไลน์เชิดจะอินเอเป็นออนไลน์ปนินนะจงซุมปีของสมาคัดขององเคียสงผมคินตาตูนี้นะตัววิลนะNAD จะมีออนไลน์เชิดเมมเบอร์อากินเอตายเว้มอตั้งอมเตะจะมีปอดพี่อมลูกนะตั้งอมเตะเป็นนี่นะ NAD จะมีออนไลน์เชิดสินะ NAD เชิดอะเมมเบอร์กิลูเทฮีมาเด้ตัวนี้นะอามาสเปนเป็นนี่ทักกินะในฮีห้างจีจงปุลากนัวมิงตัวนี้นะBetter Creek ปนี่นะนี่อมาหิมานี่นะอามาวเอลดาปะไปสักนี่มาเด้นั่งชิบนูจิงเลียนจีนอาจมานูเฮาลำวงนั่งไงอาสมาอัลแลนทาปนี่อหิมันนี่นะ
อัลลันตาพาสตาปะเสียส่วนมังไปสักนี่เอมิลีมังม่วนซุนตุงม่วนนูอาสมะโอ้ยขันลูนขันลูนอาสมะแถวส่วนทางฮัลโหลฮัลโหลตัวบ้านเอเนดีคอมเปียส้มเลยขัดไว้นะของหล่อจึงสักนะสังคมเตหิซะตัวงกิฟูมันเนี่ยไอ้มันเนี่ยตัวป้ามินพัทังตัวน่าพาสต้าเชงาพาสต้าเชงาอมโนโลยาเฮ้พาสต้าเชงานะข้างโน้พาสต้าชักเป็นอาบน้ำในดิ่งจิขัดAlam diam. Okay. Dua pasta cengai na. Dosa polpi te ading na khang no pasta chak am nang nei kistak chiang na. Chairman pa siamung tong ab king ni na. Ama chi bang bang. Tu na chile tu ne na chile ne chi dan khat hin che gwai. ลงดำหังไงแหละตอนนี้ตักดิ้งสายนะต่างบ่อยอมนะอมเราโมอ๋อตัวฮีปาดิ้งกิสลอนตอนนี้ตักดิ้งสายนะเตลเคียลเห็นยี่มาเตะบางบ่อยแล้วอมเกลเล่ตอนนี้ตากเล่มเล่จินนี่นะเล่มเกลเล่ซองอามาตั้งทุงแกนปักนี่อามาเป็นไบเบิลวอร์เกอร์จีน่าขังโนเตมาไก่ดิ้งนะมีกิซงนี่นะ US สุงกว่ามากิงาโลมอกอลกำลำปันเบลมีงาของหอยมาองกิปิยาอางาคอนเฟรนซ์เต็นกอลกมาเป็นกิสัมเทโลอาร์วิซาโตสับกูลินะสุมตัมเปลัวฮีองเจมันนะองเหนียวอะตอมนะจิงกว่ามาอมเม็ดเกลไอปอลปิมีปันอากิปเทอมโลโมขจีลายตะกุนะตัวบังกัวมาอมเกลเกงกิเป็นยังไงจีนะต่างบ่อยเสียกิมปุยนาวนงกิปยาอามาเป็นเลยตุงปิลนาจิเลงเป็น MBA อามันคินนาจงอาเซมสานลายขสุมหอยมาอันไหนมั่วเสพนาจง specialist ขัดทีน่ะอ่างปอลเปียทิ้งนางกิเป็นยังไงจีน่ะขสุมบังเป็นแต่นี่จิเลงเป็นอลังจงพะโลดิ่งมั่วปอลปีนคอนเฟรนซ์น่ะเปียกเป็นอ่างตัวเต็งกอมกาละกิเปียกน่ะตักโตตุนจงกับขังโนมาใกล้เอวัยลีดาให้กิมลายหิน่ะองกิเปียน่ะตัวเป็นคอนเฟรนซ์แต่จงลุงดำมาฮิตาตะกาดีกรีหอยเนยขสุมิจาตักสังคอนเฟนออฟฟิศสังเซมสมเวกิสัมมายุงนัดดีกรีนัดเสียมนาเป็นจีน่ะคอนเฟนออฟฟิศเซมดิ้งอินเกย์กิเปเก่งปอลเปียดิ้งฮีกิเปียกนักกิอาบนาจีน่ะ
ตัวอินคอนเฟรนซ์แต่ลงลุงดำสักหมาใหม่นะตัวเป็นมีปีเตมายะเสียทักในตาหางไอจีรีคอกไนส์นาเล่อาบน้ำในนวมยังนะตัวนองอมลอยเจียงนะอาบน้ำเกยพดนิมเตลุงดำถุงแกนยังไงลุงดำหางไงเล่ใครเลยกวยตัวติงตัวหุ่นเตะข้างนมตาหางนะ announcement นี่เงินปักหนึ่งว่า lesson อาซิมนวมตักเตะดิ่งนะฮิลเจียนนะอันนู้นอ่ะเสียคำบอยกี่ยะสบายตุงอมินตัวเป็นเลดี้ที่นอนลงมั้ง Rockford Illinois ปรินะสังกัปีนูมังนุยนะอาซิมนวมตักเตะดินเวนะตักโตซุ่มอยากสักชินตามั้งอาซิมนวมตักเตะวัดตักฟรีกิงอ่ะเทลาฮีจิตัว announcement ขัดนะอันนี้น่าจะตัวนี้ซุ่มพิดอนเป็นสักวาเลสอมงาเลขัดมั้งดอลลาร์สักวาเลสอมงาเลขัดกิงอ่ะฮีปัวผัดปักดิ้งขราฮีเสียเตะปัทำ full time เรสุงาคอนเฟรนซ์สุงาเซมเตะปะต่อยนาคิปยาเป็นregistration เตะอีตาวันลักฮีนะ registration น้องบอลแคมเปลเบกคิปยาฮีจีขันมั้งกิเตลเขียวนาอมโลดิ้งเดย์มันนี่นะตัวของจะสักปักยังไงต้นตบนาลาดิ้งนะยะสาวปีตักอ่างขินมั้งเดินเปียกกิปันอากาศกาขินตายนะในลังวาลงมาขินยาก็ยังโอคลาโฮมาตรุษาปนะยาจูเนียเตนะแอคชั่นซองลามดิ้งอ่ะมีปีเตงดินสร้างไงดิ้งตัวตอบนาหลายแต่จะดินสร้างไงเนี่ยไว้เป็นดิ้งนี่นะตอบนาทุกอย่างนาเล่อันเนกนาดิ้งนะปัสนามังปีเดินเจ้ามั้งเอ็นไปพอเล่ข้างน้องเต้คุณเป็นนักตบกเสียเนี่ยไว้ยาทอร์ซาจูเนียว้าว ဒါရလာပါတဲ့အဖပြားရဲ့လက်ရကြည်လိုက်ရင်ထိန်ငိမ့်ချမ်းစေမေရင်မြေတော်တောင်များစိမ့်လန့်တဲ့ရှုခင်းရဲ့ဖျားရဲ့လက်ရတော်ကိုဖို့ကျူလို့ထားလို့နေ Ladies back in ya she ya will load up on it see more like blah pia kaung ji dwi be down ya din na pin ya swa we sa la ta pu pwin pi pia ye la ya do ha chi mo ma kaung bu no kaung ji mo ya wi kaung ji mo shan ke wi love
Hello. Ale lung dam ko ni mo. Kung biya ko pa pasian. Tuniton tung nongom pi manin kalungod ami. Khasyang tung nongom pi nate. Thei kahi manin ko pa nang ma tunga lung dam kong ko hi. Tunia kabol na khem pe utew nang ma min than nai saktain. Kanai lai hun khem pe wazong pa nang manongom pi in. Tuina intek te ong piak an le tui kane ku chiang in zong. Chidam na tha nang isakin la ong pe khia mi mal tung la gi ma tol mi khem pe te tunga thupa ong piak sakin chin Jesu Christ min to lungdam kong ko hi wanam ko te biak pa pasiano. Amen.